รเจ็บล่ะมันก็จะไปปรากฏที่ตัวโรงพยาบาลปัญหาที่เราได้ยินกันมาเรื่อยๆแล้วกันครับอาจารย์คือเรื่องของการรอนานกองทุนเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องเมื่อเงินเข้ามาไม่พอการ expectation ของประชาชนเยอะกว่าบัดเจ็ตที่จะรองรับได้อาจารย์แล้วมันจะไม่ทำให้เอกชนยิ่งแพงขึ้นไปอีกครับสวัสดีครับผมดร.พลวิทย์ ชัยวัฒนอุดมวันนี้เราจะมาพูดกันในรายการ The Health Visionary ที่เราจะพูดคุยกับตัวจริงในวงการสุขภาพไทยวันนี้เราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับจากบุคลากรชั้นนำนะครับที่ท่านได้มีโอกาสเป็นทั้งศัลยแพทย์นะครับแล้วก็เป็นผู้บริหารระดับสูงปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งประธานบอร์ดทีเซลประธานบอร์ดสพแล้วก็ประธานบอร์ดองค์การชั้นนำในวงการสุขภาพอีกหลายแห่งในประเทศไทยศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับEP นี้นะครับเราจะพูดกันในเรื่องของนวัตกรรมแล้วก็ระบบสุขภาพไทยนะครับคนน่าจะรู้จักท่านอาจารย์ในบทบาทที่เคยเป็นแพทย์ประจำพระองค์ในหลวงรัชกาลที่9นะครับแล้วก็ในบทบาทนายกแพทยสภาด้วยนะครับอยากให้อาจารย์ใช้ให้ฟังว่าถ้าอาจารย์มีประสบการณ์ทำงานสำคัญอะไรบ้างแล้วตอนนี้ทำอะไรบ้างครับจริงๆถ้าผมจะจัดเป็นกลุ่มประสบการณ์ส่วนหนึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับคณะแพทย์ซึ่งเกี่ยวข้องกับการผลิตแพทย์ที่จะไปรองรับระบบบริการสุขภาพของประเทศก็เป็นตั้งแต่เป็นรองคณบดีจนเป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์สารพยาบาลรวมทั้งไปเป็นรองอธิการบดีที่มหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็ขณะเดียวกันตอนนี้ก็ยังเป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยให้กับมหาวิทยาลัยที่มีการผลิตแพทย์ด้วยเช่นเดียวกันคือที่มหาวิทยาลัยนเรศวรมหาวิทยาลัยสุรานารีแล้วก็ตอนนี้กลับมาเป็นกรรมการสภาของมหาวิทยาลัยมหิดลในส่วนของโรงพยาบาลเองเนี่ยก็เคยเป็นผู้อำนวยการคิดว่าโรงพยาบาลใหญ่ที่สุดและคือโรงพยาบาลศรีราชและตอนนี้ก็ยังทำหน้าที่ของผู้อำนวยการโรงพยาบาลอื่นๆอีก 2-3 แห่งและยังเป็นที่ปรึกษาให้กับคณะแพทยศาสตร์สารพยาบาลอยู่เพราะฉะนั้นก็โดยส่วนตัวคือสัมผัสกับระบบบริการสุขภาพมาต่อเนื่องกันไม่น้อยกว่าเกือบจะเรียกว่า 20-30 ปีแล้วและรวมทั้งมีส่วนที่เกี่ยวข้องในการผลิต Healthcare Personnel กลับเข้าไปอยู่ในระบบบริการสุขภาพครับก็เรียกได้ว่าไม่รู้ว่าจะหาตัวจริงกว่านี้ได้จากไหนแล้วนะครับก็ท่านอาจารย์ก็มีประสบการณ์มากมายจริงๆแล้วก็อยากจะให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าจากการเป็นแพทย์แล้วก็มาถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลถ้าอยากต้องสรุปว่าระบบสาธารณสุขไทยในปัจจุบันใน1ประโยคนะครับอาจารย์อยากจะให้คำนิยามมันว่าเป็นยังไงครับตอนนี้คือถามว่าระบบบริการสุขภาพประเทศไทยใช้ได้ไหมคำตอบคือใช้ได้ภายใต้เงื่อนไข2ข้อซึ่งถ้า2ข้อได้ดีกว่านี้มันไม่ใช่เพียงแค่ใช้ได้มันจะใช้ได้ดีก็คืออันที่1ตอนนี้เรายัง under budget ระบบบริการสุขภาพของเรามีงบประมาณที่รองรับไม่เพียงพอผมให้ตัวเลขกันแล้วกันเราจะได้พอนึกภาพออกว่ามันไม่พอแค่ไหนในประเทศทั่วๆไปโดยหลักการแล้วเนี่ยงบประมาณทางด้านการดูแลสุขภาพของประชาชนในประเทศนั้นๆเนี่ยควรจะประมาณ 6% ของ GDP แต่ประเทศไทยจนถึงณวันนี้ก็ประมาณ 4%ยังไม่เคยพงกเข้าไปถึงแตะ 5% เลยฉะนั้นพอคำว่า 4% ใน 6% แปลว่าอะไรแปลว่าเงินที่จะเข้ามาในระบบเงินที่จะจ้างคนเงินที่ทำให้คนทำงานอย่างมีความสุขด้วยเพียงพอมันก็จะน้อยลงนะอันที่1คือบัดเจ็ตการที่2คือระบบบริหารจัดการที่ไม่คล่องตัวถ้าระบบเงินไม่พอแต่ระบบบริหารจัดการคล่องตัวในระดับหนึ่งแต่ละ service area แต่ละโรงพยาบาลสามารถหารายได้บางอย่างเข้ามาแล้วก็เอารายได้เหล่านั้นมาช่วยเสริมกับเงินที่งบประมาณแผ่นดินไม่เข้ามาเราก็สามารถทำได้ขออนุญาตยกตัวอย่างเพื่อเราจะได้นึกภาพง่ายๆอย่างที่ศรีราชเนี่ยศรีราชเราเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่มากๆเฉพาะตัวศรีราชอย่างเดียวตอนนี้ก็ประมาณ 2,200 เตียงเรายังมีปิยมราชการุณอีกเกือบ400เตียงก็จะมีศูนย์การแพทย์การจนาพิเศษอีกซึ่งณวันนี้200ก็จะกลับเป็น400แต่ปิยมราชการุณที่มีประมาณเกือบ400เตียงนั่นแหละรายได้ในส่วนตรงนั้นซึ่งอันนี้เป็น private sector เลยก็จะนำผลกำไรส่วนนั้นคืนกลับมาให้กับศรีราชก็สามารถเอาเงินส่วนนี้กลับมาทดแทนกับส่วนที่เรา under budget จากงบประมาณแผ่นดินหรือจากกองทุนต่างๆเหล่านี้เป็นต้นคือถ้าความบริหารจัดการมันคล่องตัวมันจะแก้ไขเรื่องบัดเจ็ตได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าโรงพยาบาลในกระทรวงสาธารณสุขต่างๆเหล่านี้ไม่ได้มีความคล่องตัวเหมือนอย่างโรงพยาบาลในมหาวิทยาลัยครับตลอด30ปีที่ผ่านมาครับอาจารย์มีอะไรที่อาจารย์มองว่าเปลี่ยนไปเยอะมากเลยในวงการสาธารณสุขและมีอะไรที่ไม่เปลี่ยนเลย30ปีที่ผ่านมาบ้างครับผมเข้ามาร่วมกับโรงพยาบาลศรีราชเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่มีเรื่องเราเรียกว่า UC
ครับ คือหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือที่เราเรียกงาน30 บาทรักษาทุกโรคแล้วกัน ครับ ก่อนหน้านี้ยังไม่มี อืม ฉะนั้นก่อนหน้านี้ยังไม่มีเราก็จะมีคนไทยอยู่จำนวนหนึ่งที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบบริการสุขภาพได้ เรายังมีคนจากปัตตานีจากไกลๆทั้งหลายอุตส่าห์จะเดินทางมาศรีราชเพื่อมารับการรักษา แต่พอเรื่อง UC มันเริ่มเข้ามา ครับ เริ่มเข้ามาโดยหลักการมันดี ครับ คือทำให้คนไทยเข้าถึงระบบบริการสุขภาพอธิบายตรงนี้ผมอธิบายทฤษฎีนิดหนึ่ง ครับ เวลาเราพูดถึงระบบบริการสุขภาพดีหรือไม่มันจะมีปัจจัย3อย่าง ครับ เป็น 3 ปัจจัยที่เป็นตัวเลขสามเหลี่ยมเป็นลักษณะสามเหลี่ยมคืออันที่1คือ accessibility ครับ การเข้าถึง อืม กับอันที่2คือ cost และอันที่3คือ quality อืม หลักบริการสุขภาพที่ดีการบริการสุขภาพที่ดีระบบที่ดีเนี่ยคนส่วนใหญ่จะต้องเข้าถึงได้ โอเค ภายใต้คุณภาพที่เป็นที่ยอมรับและค่าใช้จ่ายที่เหมาะสม โอเค งั้นสามปัจจัยนี้ต้องบาลานซ์กันอยู่ตลอดเวลา อ่า แต่ในเมืองไทยพอเริ่มเอา UC เข้ามาเนี่ยการเข้าถึงดีขึ้น ครับ เพราะต้องบอกว่าคนไทยทุกคนไม่มีใครหลุดไปจากว่าไม่มีคนดูแลสุขภาพเขา เพราะนี่ภายใต้หลักคอนเซ็ปต์ ครับ แต่ว่าพอเรื่อง cost ก็เกิดปัญหาขึ้น เพราะเงินที่จะมาสนับสนุนให้สามารถให้ค่ารักษาเนี่ยมันไม่ได้เพียงพอบวกกับเรื่องของ quality quality นี่เป็นตัวแปรที่พูดยากมาก แค่ไหนเราเรียกว่าได้ quality คุณภาพที่เป็นที่ยอมรับ ครับ ฉะนั้นคำว่าเป็นที่ยอมรับ ถ้าสังคมไทยไม่ตระหนักรู้ ครับ ว่าโดยระบบ UC นี่นะคำว่าคุณภาพจะแปลว่า 1 2 3 4 แบบนี้ คุณไปถึงโรงพยาบาลคุณอาจจะไม่ได้เจอแพทย์ทันทีนะคุณอาจจะต้องรอ แต่ถ้าคุณฉุกเฉินคุณจะได้เจอทันที แต่ถ้าทุกคนบอกฉันไปถึงต้องได้เจอทันที อันนี้แสดงว่า mislead แหละงั้น expectation มันไม่ไปขนานคู่กับแนวคิดของ UC ครับ ซึ่งส่วนตรงเนี้ยผมคิดว่าที่ผ่านมามีคนคิดเรื่องนี้เข้ามาดี แต่การกระจายให้ประชาชนตระหนักรู้ ระบบบริการสุขภาพบุคคลในระบบบริการสุขภาพเองเช่นเดียวกัน ก็ตระหนักรู้ว่ามันมี limitation ของมันยังไงนะครับ 3 ปัจจัยเนี้ยทำไงถึงอยู่ในสมดุล อันนี้เป็นสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลง แนวคอนเซปต์เริ่มต้นดี แนวคอนเซปต์เริ่มต้นดีอีกอย่างหนึ่งคือ มีการจัดตั้งสปสชทำให้พูดง่ายๆ service provider กับคนที่จะให้เงินเป็นคนละกลุ่มกัน เมื่อก่อนงบประมาณแผ่นดินลงไปที่โรงพยาบาลก็ให้เซอร์วิสนั้นดีไม่ดีมันเสร็จสับอยู่ที่ตรงนั้น แต่ภายใต้คอนเซปต์อันเนี้ยไม่ใช่ เรามีสปสช ครับ เป็นผู้ถือเงิน ครับ งั้นโรงพยาบาลทั้งหลาย ถ้าคุณให้บริการดีได้คุณภาพตามที่กำหนดสปสช ก็จ่ายเงิน ก็พูดง่ายๆ payer กับ service provider เป็นคนละกลุ่มกัน ครับ งั้นโดยหวังว่า service payer เนี่ยจะเป็นผู้ quality control service provider แต่ในความเป็นจริงแล้ว พอ under budget ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดมีประเด็นหมด แล้วตัวระบบถ้าใจวิจารณ์จริงๆตัวในระบบของหลักประกันสุขภาพทั่วหน้ากองทุนเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องเมื่อเงินเข้ามาไม่พอ แต่ขณะเดียวกัน expectation ของประชาชนเยอะกว่าบัดเจ็ตที่จะรองรับได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนเรียกหาเซอร์วิสมากขึ้น ครับ แต่เงินมันไม่เพียงพอพอเงินไม่เพียงพอก็เกิดระบบที่ว่าใครเจ็บล่ะมันก็จะไปปรากฏที่ตัวโรงพยาบาล เพราะคนมารับบริการไม่ดีเขาไม่ได้ด่าไปที่กองทุนหรอก ก็ด่าด่านหน้าก็คือตัวโรงพยาบาลนั้นตัวโรงพยาบาลก็รับสิ่งเหล่านี้เต็มๆแต่นี่ถ้าให้เซอร์วิสเยอะขึ้นเพื่อให้เกิด satisfaction ของคนไข้ที่มา แต่บัดเจ็ตมันไม่ตามมาพอบัดเจ็ตไม่ตามมาโรงพยาบาลก็จะมีปัญหาเรื่องการเงิน มันก็เป็นลูปที่กลับมาที่ผมพูดว่าระบบการบริหารจัดการเนี่ยมันไม่คล่องตัว มันไม่สามารถปรับตัวเข้ากับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นผมยืนยันแต่โรงพยาบาลไม่เหมือนกันที่บอกว่าทุกโรงพยาบาลขาดทุนหมดก็ไม่จริงก็ไม่จริงบางโรงพยาบาลอยู่ได้บางโรงพยาบาลที่อยู่ในจังหวัดที่ถ้าพูดกันตรงๆนะเศรษฐกิจจังหวัดนั้นดีในระดับหนึ่งมีการแชร์เซอร์วิสprovision ให้ยกตัวอย่างเช่นมีโรงพยาบาลเอกชนอยู่ส่วนหนึ่งคนไข้ก็ไปใช้บริการที่ตรงนั้นก็ไม่ได้มาประโหลดโรงพยาบาลของรัฐแต่บางจังหวัดที่เศรษฐกิจไม่ได้ดีนักคนเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะวิ่งมาโรงพยาบาลของรัฐพอโรงพยาบาลของรัฐแต่ค่าหัวที่เปิดแคปิตามันเท่ากันไงงั้นแทนที่จะมาแค่ปีละ2 ครั้งอาจจะปีละ 5-6 ครั้งงั้นโรงพยาบาลก็จะมีประเด็นแน่เรื่องการบริหารจัดการเหล่านี้เป็นต้นผมคิดว่าถ้าไม่ปรับสิ่งเหล่านี้ต่อให้มีงบประมาณเพิ่มขึ้นเงินมันไม่ได้ลงไปในที่ที่จำเป็นต้องใช้แต่เงินไปในที่ไม่ทั้งบางที่ที่เงินพอแต่เงินก็ยังไปคือมันไม่ได้มีการกระจายตามความเหมาะสม
กับปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ครับแล้วมีอะไรที่ตลอด30 ปีไม่เคยเปลี่ยนมั้งครับตอนนี้ที่ไม่เคยมีเปลี่ยนจะบอกว่าไม่เคยมีเปลี่ยนเลยผมไม่คิดว่ามีอันนี้พูดกันตรงๆนะครับเพราะว่าจริงๆเซอร์วิสของเราก็ดีขึ้นนิวคัมเมอร์ที่เข้าไปในระบบบริการสุขภาพก็ถูกพัฒนาตามศาสตร์ความรู้เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปในระบบบริการสุขภาพก็มีความรู้ใหม่ๆเข้ามามีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาสิ่งที่อาจจะไม่อยากเรียกว่าเปลี่ยนมันอาจจะเป็นเปลี่ยนในเชิงลบด้วยก็ได้นะครับคือเราคงเข้าใจว่าเจเนอเรชันใหม่ๆที่เข้าไปในระบบบริการสุขภาพมันอาจจะไม่เหมือนกับเจเนอเรชันเดิมแล้วก็เซอร์วิสเนื่องจากปัจจุบันเซอร์วิสแคร์เนี่ยมีโหลดเยอะขึ้นเรามีผู้สูงอายุมากขึ้นเรื่อยๆทั้งหมดนี้ก็เป็นภาระทางด้านสุขภาพที่หนักมากขึ้นเรื่อยๆส่วนคนนี้เมื่อเข้าไปในระบบต่อให้มีความรู้มีเทคโนโลยีแต่ไม่มีเทคโนโลยีให้ใช้เพราะงบประมาณไม่เข้ามาหรือเรายังไม่ได้ใช้เทคโนโลยีบางอย่างที่อาจจะช่วยลดงบประมาณแล้วก็ลดเบอร์เดนของบุคลากรเช่นเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลAI ต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้เข้ามาฉะนั้นก็ยังกลายเป็นว่ายังต้องทำงานคล้ายๆเดิมคือยังเป็น face to face นะยังต้องออกอนามัยแม่และเด็กก็ไปชุมชนแต่สิ่งเหล่านี้เป็นจุดดีของระบบเนี่ยระบบบริการสุขภาพเนี่ยใช้เทคโนโลยีอย่างเดียวไม่เวิร์กยังไงก็ตามการไปเจอคนไข้เองได้คุยกับคนไข้สัมผัสคนไข้แตะตัวคนไข้อันนี้ยังมีประโยชน์อย่างยิ่งสิ่งเหล่านี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงผมว่าหรือเปลี่ยนแปลงในบางพื้นที่เท่านั้นแต่ส่วนใหญ่หมอจบใหม่ที่มาก็ยังมีความรู้สึกคุณค่าของการเป็นแพทย์คือการสัมผัสกับตัวคนไข้โดยตรงปัญหาที่เราได้ยินกันมาเรื่อยๆแล้วกันครับอาจารย์ว่าอย่างเรื่องแรกๆเลยก็คือเรื่องของการรอนานไปโรงพยาบาลรัฐหลายๆแห่งก็ค่อนข้างแน่นคนไข้เยอะรอคิวนานข้อมูลจากกระทรวงเองเนี่ยค่าเฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่ 4.5 ชั่วโมงต่อการไปโรงพยาบาล1 ครั้งอาจารย์เองก็น่าจะได้สัมผัสโดยตรงเลยจากการที่เป็นผู้บริหารโรงพยาบาลศิริราชด้วยแล้วก็หลายๆแห่งอาจารย์ว่าต้นตอของปัญหาเนี่ยคือเรื่องไหนครับก็กลับมา2เรื่องผมจะเอา2เรื่องนะเป็นฐานหลักก่อนเนี่ยเรื่อง budget กับ management system ผมเป็นคนที่ทำผลักดันโครงการผลิตแพทย์เพิ่มตั้งแต่เมื่อ10 กว่าปีก่อนหน้านั้นไอเดียนี้ในเวลานั้นเราตั้งเป้าหมายว่าแพทย์1 คนควรจะดูแลประชากรไม่เกิน 1,200 คน1 ต่อ 1,200 1 ต่อ 1,200 เนี่ยหลังจากโครงการผลิตแพทย์เพิ่มรันมาได้10 กว่าปีตอนนี้ตัวเลขเข้าไปใกล้1 ต่อ 1,200 แล้วตอนนี้เราตั้งเป้าหมายใหม่เป็น 1 ต่อ 800เป็น1 ต่อ 800แต่ปัญหานี่คือเป็นตัวเลขของประเทศไงแต่ถ้าเป็นจังหวัดใหญ่ๆอย่างกรุงเทพมหานครตอนนี้ประมาณ1 ต่อ 600ในเมืองใหญ่ๆต่างจังหวัดเมืองใหญ่ๆขอนแก่นเชียงใหม่ตัวเลขจะประมาณ1 ต่อ 800อยู่แล้วในขณะที่อีสานอาจจะแพทย์1 คนดูแลประชากร 3,000 ในบางพื้นที่ขึ้นไปเกือบ 4,000 เพราะการกระจายของแพทย์ไม่ได้ไปด้วยกันตัวเลข1 ต่อ 1,200 เป็นตัวเลขของประเทศที่ดูว่าเริ่มดีนะผมเคยถูกถามว่าตอนที่อาจารย์ตั้งเป้าหมาย1 ต่อ 1,200 อาจารย์ว่านี่เพียงพอใช่ไหมผมบอกในระดับหนึ่งเมื่อเทียบกับบัดเจ็ตคือสิ่งเหล่านี้เรามีบัดเจ็ตเยอะเราจะมีจ้างหมอ1 คนดูแลประชากรแค่400ก็ได้ถ้าบัดเจ็ตเราเยอะแต่พอบัดเจ็ตเรามีปัญหาเรื่องบัดเจ็ตเราก็ต้อง optimize มันให้เหมาะที่สุดซึ่งหลังจากที่เราเริ่มเข้าเป็นประเทศผู้สูงวัยสมบูรณ์แบบเต็มที่แล้วเนี่ยแล้วประชากรเรายังไม่ได้ลดลงอย่างชัดเจนนะเรากำลังปี 2030 เราจะดิ่งลงแล้ว2030ยังไม่กี่ปีจากนี้5 ปีใช่ครับตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่คาดการณ์เราเป็นประเทศต้นๆในอาเซียนที่จำนวนประชากรจะเริ่มปักหัวลงประเทศไทยจะปี 2030แต่ประเทศอื่นหลังจากนี้ไม่นับสิงคโปร์เนี่ยที่อื่นจะหลังจากนี้นั้นแต่ไม่แสดงว่าตอนนี้มันยังอยู่ในขาขึ้นนิดๆหรือจะเพลโตแต่ยังไม่ปักหัวลงนั่นหมายความว่าเพราะคนสูงอายุเยอะขึ้นโหลดทางด้านเฮลท์แคร์มากขึ้นฉะนั้นจำนวนประชากรแพทย์ต่อ1 ต่อ 1,200 ก็จะไม่พอเราถึงปรับเป็น1 ต่อ 800เพราะแพทย์ต้องให้เวลาคนไข้มากขึ้นเมื่อดูแลประชากรแล้วแต่ประชากรคนเหล่านั้นเนี่ย800เนี่ยมาหาเราบ่อยขึ้นนั้นเราก็เลยต้องการแพทย์เยอะขึ้นแต่เนื่องจากว่าในระบบการเงินงบประมาณบัดเจ็ตอย่างที่ผมเรียนแล้วว่า 4% มันไม่สามารถที่จะจ้างหมอเพิ่มเติมได้มากขึ้นประกอบกับอีกส่วนหนึ่งคือตอนนี้บัดเจ็ตเหล่านี้ส่วนหนึ่งคือต้องไปเพิ่มค่าตอบแทนให้กับแพทย์ผมคิดว่าเราก็ต้องเข้าใจน้องๆทั้งหลายที่เป็นแพทย์ที่จบใหม่จะให้เงินเดือนเท่าเดิมไปเรื่อยๆมันเป็นไปไม่ได้หรอก
อืมถูกไหมขณะเดียวกันเพื่อนๆที่ประกอบอาชีพต่างๆเขาก็มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น แพทย์อยู่ในที่ธุรกันดารก็จะมีเบี้ยกันดารแพทย์ที่อยู่ในที่เสี่ยงก็มีเบี้ยเสี่ยงต่างๆนี้เพราะฉะนั้นอัตราค่าตอบแทนที่ต้องให้แพทย์มันก็จะเยอะขึ้นไปตามสูตรฉะนั้นจำนวนเงินบัดเจ็ตที่อยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นทำให้จำนวนแพทย์ที่จะต้องเพิ่มขึ้นที่ควรเป็นมันถึงยังไม่ได้ตามเป้าหมายที่ดีนักแต่ว่าผมคิดว่าถ้ากระทรวงและนโยบายประเทศเรื่องนี้สตรองนะผมคิดว่าก็ต้องจัดสรรงบประมาณให้เพียงพอตอบรับโจทย์เหล่านี้เพราะถ้าไม่รีบทำเนี่ยผมเกรงว่าต่อไปอย่าว่าแต่1 ต่อ 1,200อย่าว่าแต่1 ต่อ 800ที่มันจะดีขึ้นมันจะต่ำกว่ามันจะแย่กว่า1 ต่อ 1,200อีกเพราะว่าแพทย์จะไหลออกจากระบบแล้วอย่างในหมวกของโรงพยาบาลศิริราชเองอะครับอาจารย์อยากให้อาจารย์แชร์เป็นเคสสตั๊ดดี้นิดนึงว่าอาจารย์มีแนวทางหรือมีนวัตกรรมหรือมีวิธีการแก้ปัญหาหรือบรรเทาปัญหาเรื่องเหล่านี้ยังไงในการที่คนไข้เข้ามาโรงพยาบาลแล้วต้องรอซึ่งก็เข้าใจได้เนื่องจากปริมาณหมอไม่พอมีอะไรที่เข้ามาช่วยบรรเทาได้ไหมครับผมจะเอา3เรื่องใหญ่ๆนะเรื่องแรกเรื่องของ manpower เพราะเนื่องจากตอนนี้หมอในศรีราชต้องบอกเลยนะส่วนใหญ่เนี่ยเราจ่ายด้วยเงินศรีราชและไม่ใช่เงินงบประมาณแผ่นดินเพราะโดยลำพังงบประมาณแผ่นดินไม่มีทางที่จะเพียงพอผมให้ข้อมูลนิดหนึ่งว่าจนถึงณวันนี้ตัวโรงพยาบาลศรีราชเองดูแลคนไข้ต่อ1 วันเนี่ยเราเรียกว่าเป็นวิสิตhospital visit เนี่ย10,000ต่อวันถ้าเอาแพทย์เท่าเดิมมีเฉพาะแพทย์จากงบประมาณแผ่นดินไม่มีทางเลยผมว่าข้าวเที่ยงกินตอน 14 โมงเย็นอาจจะยังไม่ได้กินด้วยซ้ำแต่เราต้องมีแพทย์เยอะขึ้นมันไม่ได้เพียงแค่ว่าเราจะไม่ได้กินข้าวแต่ว่าคนไข้จะรอนานฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราจ้างแพทย์เองเราสามารถจ้างแพทย์เข้ามาแพทย์ส่วนหนึ่งเป็นแพทย์ที่เข้ามาฝึกอบรมเป็นแพทย์เฉพาะทางซึ่งแพทย์เหล่านั้นก็จะมาทำเซอร์วิสไปด้วยส่วนหนึ่งแล้วยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เราจ้างโดยตรงเราเรียก hospitalist จำนวน hospitalist เราก็จะเยอะขึ้นแปลตามสัดส่วนอันนี้วิธีที่1คือ manpower เราใช้ระบบการบริหารการเงินที่มีความคล่องตัวเพราะเราจ่ายด้วยเงินของเราเองได้อันที่2คือใช้ระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วยตอนนี้เราพยายามลดburden ทางด้านไม่ใช่เฉพาะแพทย์อย่างเดียวพยาบาลด้วยเราพยายาม identify สิ่งที่เรียกว่า indirect workload ดึง indirect workload ออกไปเพื่อให้เวลาที่เหลือทำเฉพาะ direct workload แพทย์ดูแลคนไข้ก็ดูแลคนไข้นะไม่ต้องยุ่งพยาบาลดูแลคนไข้ดูแลคนไข้เมื่อก่อนพยาบาลต้องคิดเงินมันต้องรายจิปาถะนี่เทคโนโลยีมันเข้ามาได้แล้วไงเพราะณวันนี้เรามีดิจิทัลเทคโนโลยีหลากหลายที่จะเข้ามาช่วยขณะเดียวกันแพทย์เมื่อก่อนเนี่ยแพทย์ดูแลเมื่อคนไข้มาถึงแต่ตอนนี้เราสามารถทำได้ในช่วงเวลาบางช่วงเวลาที่อาจารย์ว่างเช่นว่างจากการสอนเนี่ยแทนที่ว่างเฉยๆเทเลเมดิซีนก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถดูแลคนไข้ได้คนไข้จำนวนหนึ่งที่เขาเลือกคนไข้ที่ stable แล้วเพียงแต่ว่ามีเรื่องอยากจะปรึกษาอยากจะคุยกับแพทย์ที่เป็นแพทย์ประจำตัวของเขาเนี่ยเราก็เปิดโดยใช้เทคโนโลยีของเทเลเมดิซีนเข้ามาโดยวิธีนี้มันก็ลดแล้วก็แพทย์ก็สบายขึ้นไม่ต้องขับรถเดินทางไปไหนมาไหนถึงเวลาก็เพียงแค่เข้าไปแล้วก็ได้คุยแล้วก็ยังคีปบอนดิ้งระหว่างด็อกเตอร์เพเชนต์บอนดิ้งมันก็ยังไปได้ดีอันที่3ก็คือว่าการเพิ่มเซอร์วิสนอกเหนือไปจากศรีราชคือ2อันนั้นเนี่ยพอเราทำดีขึ้นคนไข้ก็จะยิ่งทะลักเข้ามาที่ศรีราชเยอะขึ้นเพราะว่าศรีราชเยอะขึ้นคราวนี้ต่อให้คนพอแต่ที่มันไม่พอมันก็จะแน่นเป็นปลากระป๋องอย่างตอนนี้ก็บ่นกันเยอะมากแล้วเพราะมันแน่นมากคลินิกพิเศษซึ่งเคยคำนวณไว้ว่าตอน1คืนนี้ต้องไม่เกิน 2,500 วิสิตตอน1คืนตอนนี้ทะลุไปเรียบร้อยแล้วทะลุไปตั้งหลายปีแล้วงั้นกลางคืนก็เหมือนกับ OPD กลางวันพี่เดี๋ยวมาทำตอนกลางคืนแล้วนั้นมีทางเดียวต้องขยายพื้นที่นั่นคือเหตุผลว่าศรีราชก็ไปเปิดเราไม่อยากเรียกว่าศรีราช2 3 4แต่เปิดไปข้างนอกเพียงแต่ดูแลโดยอาจารย์ศรีราชด้วยมาตรฐานศรีราชแต่ออกมานอกพื้นที่เพื่อจะได้แก้ปัญหาอื่นไปในตัวด้วยเช่นที่จอดรถอากาศร้อนอะไรต่างๆเหล่านี้โดยยัง maintain quality ของ healthcare ของเราแล้วก็ยังสามารถทำให้ข้าราชการบุคลากรรัฐวิสาหกิจที่เบิกได้ก็ยังเบิกได้ในระดับหนึ่งก็เหมือนการคลินิกพิเศษยกเว้นค่า DF แต่ค่ายาต่างๆเขาก็เบิกได้ตามระบบซึ่งจริงๆแล้วสิทธิ์บัตรทองเนี่ยอย่างที่อาจารย์พูดก็คือมีประโยชน์กับคนจำนวนมากจริงๆแต่ก็ในขณะเดียวกันก็เกิดภาระจากในฝั่งของผู้ให้บริการหรือ care provider อย่างที่โรงพยาบาลอย่างที่อาจารย์เคยได้พูดถึงเมื่อกี้นะครับอยากให้อาจารย์ขยายความตรงนี้มากขึ้นหน่อยครับว่าแล้วเราจะทำไงให้สิทธิ์บัตรทองตรงนี้มันดีขึ้นถ้า health budget เราเท่าเดิมโครงสร้างของ
ความคล่องตัวที่อาจารย์พูดถึงว่าคล่องตัวในการใช้จ่ายของโรงพยาบาลเองก็ค่อนข้างจำกัดเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเราทำให้บัตรทองมันดีกว่านี้ได้ผมจะพูดถึงในระดับของ policy maker ระดับบน ครับ แต่ละโรงพยาบาลเนี่ยก็ไปจัดการกันแต่ระดับบนเนี่ยมี2เรื่องที่ต้องทำเรื่องแรกก็กลับมาคือทำให้สังคมไทยตระหนักรู้คำว่าสิทธิ์บัตรทองเนี่ย standard หรือเรียกว่า basic package แล้วกันคำที่อยู่ในระบบ UC นะทุกคนรับรู้ว่าด้วยระบบ UC คุณจะได้ basic package แบบนี้อันนี้การันตีเลยทุกคนต้องได้เพราะฉะนั้นถ้าประชาชนเข้าใจตรงนี้ก็จะไม่มี over expectation ก็จะไม่ beyond แต่ถ้าคุณอยากจะได้อะไรที่ beyond basic package ก็ต้องเข้าสู่ระบบที่เรียกว่า co-payment ซึ่งเราจะเห็นว่า UC ในบางประเทศเช่นญี่ปุ่น UC ก็เวิร์กได้ดีในระดับหนึ่งเพราะก็มี co-payment และคอนเซปต์นี้มาจากรัฐบาลตั้งแต่ต้นแหละว่าเรา provide basic package แบบนี้นะเพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นทุกคนเข้าถึงระบบบริการสุขภาพแน่คนไทยทุกคนเข้าถึงได้แน่อันนี้คือสิ่งที่ดีคือรัฐพึงให้หนึ่งในองค์ประกอบเมื่อกี้ที่ผมพูดกันเรียกว่า Iron Triangle ของวิลเลียมคิสซิกเนี่ยหนึ่งในองค์ประกอบนั้นมีแหละตัวอันที่2 cost เพื่อต้องการ cost กับ quality คุณอยากได้ quality เยอะขึ้นคุณก็ต้องมี co-pay งั้นถ้าทำแบบนี้แต่เมืองไทยเนี่ยคอนเซปต์เรื่อง co-pay ไม่เคยรอดมาเลยจริงๆก็ต้องเรียนว่าตั้งแต่ตอนที่เรื่องนี้เข้ามาเมืองไทยประมาณปี 2544-45 เราคุยเรื่องตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราควรจะมี co-payment นะคือ basic package แล้วต้องกำหนด basic package ให้ชัดสังคมแต่ทุกคนรับรู้เหนือไปกว่านี้ต้องทำ co-payment ก็ไม่เคยได้รับการตอบสนองจากภาครัฐอย่างนี้ละกันก็ for some reason นะก็เลยพอไม่มีแบบนี้บัดเจ็ตที่ควรจะไปช่วยคนด้อยโอกาสมันก็ไม่ได้ไปเงินที่จะมีโอกาสเติมเข้ามาในเงิน UC ที่มาจาก co-payment มันก็ไม่เกิดพอมันไม่เกิดมันก็ถูๆไถๆอยู่กับ under budget แต่ขณะเดียวกันโทษนะก็คือว่ามีการทำให้เกิดมี expectation เยอะขึ้นการที่มี expectation เยอะขึ้นนี่แหละก็จะเป็นภาระสุดท้ายคนที่รับผลก็คือสถานพยาบาลตัวอย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเรื่องที่ไปทำให้ expectation มัน beyond ความสามารถจริงๆเนี่ยอย่าง cancer anywhere คนทุกคนพอเป็นมะเร็งและตรงไปตรงมาเขาก็อยากให้พ่อแม่เขาญาติเขาได้รับการรักษาในที่ที่ดีที่สุดแล้วพอเขาว่า anywhere แปลว่าที่ไหนก็ได้คราวนี้แปลว่าโรงพยาบาลเล็กๆก็ไม่ไปละสมมุติคนหนึ่งลงทะเบียนประกันตนกับโรงพยาบาลเล็กแห่งนี้แต่ไม่ไปเขาก็จะไปที่อื่นไอ้ที่อื่นเนี่ยทุกๆคนก็จะคิดแบบเดียวกันบางโรงพยาบาลก็จะโหลดเข้าไปเยอะมากแล้วเวลาพูดถึง cancer ตอนเนี้ยผมเรียนเลยนะว่ารักษา cancer เหล่านี้ไม่ใช่ถูกมันมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะเข้ามา1ราย2รายไม่เป็นไรแต่เข้ามาสัก 2,000 3,000 ก็อีกเรื่องเข้ามา 20,000 30,000 ก็ไปอีกอย่างนึงแล้วเพราะฉะนั้นไอ้อย่างเนี้ยคือก่อนที่จะเสนอแพ็กเกจอะไรบางอย่างเพิ่มเติมกรุณาอยากเลยว่าลองดูก่อนว่าบัดเจ็ตนี้ถ้า implement จริงๆเราต้องการบัดเจ็ตเพิ่มขึ้นเท่าไหร่แล้วกำหนดว่าจะได้มาไหมถ้าได้มาได้แน่นะก็ประกาศไม่ว่ากันเพราะทุกคนก็อยากให้สังคมไทยได้รับสิ่งที่ดีขึ้นโรงพยาบาลต่างๆเมื่อรู้ว่าถ้าทำแบบนี้โอเคเขาไม่ต้องไปกังวลเซอร์วิสเขาเยอะขึ้นงานเหนื่อยขึ้นแต่สุดท้ายบัดเจ็ตมารองรับได้นะไม่ติดลบอย่างงี้ระบบมันไปได้แต่ตอนนี้ไม่ใช่บ่อยครั้งที่มี policy บางอย่างออกมาแต่พอเริ่ม implement ตัวอย่างเยอะมากไม่ถึง1ปีบัดเจ็ตที่ตั้งไว้บางที 6-7 เดือนหมดแล้วบัดเจ็ตที่ตั้งไว้มันหมดไปแล้วเพราะว่าไม่ได้คาดการณ์ว่า actual จริงๆมันจะเกิดอะไรขึ้นทันทีที่สังคมรับรู้เรื่องราวนี้ผมคิดว่านี่เป็นตัวอย่างที่ง่ายที่สุดทั้งใน UC ในประเทศเราก็ยังเกิดประเด็นขึ้นอย่างมากมายครับอาจารย์บอกถึงเรื่องของการลดอัตราส่วนแพทย์ต่อประชากรให้ตอนนี้อยากให้ไปถึง1 ต่อ 1,200 1 ถึงต่อ 800แต่ก็ยังมีการกระจุกตัวอยู่ในเมืองส่วนใหญ่เป็นหลักเมืองใหญ่ๆเมืองเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ยังมีแพทย์ลาออกต่อปีจำนวนประมาณหนึ่งนะครับจากตัวเลขที่ดูมาก็มากกว่า 1,000 คนต่อปีที่ลาออกจากราชการไปอะไรเป็นต้นตอของปัญหาแล้วเราสามารถจะลดปัญหานี้ได้ไหมในอาจจะในหมวกของแพทยสภาด้วยอย่างเงี้ยครับครับก็จริงๆแพทยสภาหน้าที่ของแพทยสภาเนี่ยเราไม่ได้ดูในเรื่องเราดูในแง่ว่าแพทยสภามีหน้าที่ทำให้คนไทยได้รับการดูแลด้วยมาตรฐานที่ถูกต้องแล้วมาตรฐานที่ถูกต้องก็คือทำให้แพทย์มีความรู้ประกอบวิชาชีพตามมาตรฐานนั่นเนี่ยตอนนี้ประเทศไทยเราผลิตแพทย์ปีนึงตกประมาณ 3,100 คนต่อปี3,100 คนนี้ตอนที่อยู่ในโครงการผลิตแพทย์เพิ่มเราคำนวณเผื่อให้เอกชนแล้วนะตอนนั้นว่าแ
แพทย์ก็มาเรามองโรงพยาบาลเอกชนก็เป็นส่วนหนึ่งของ Service Provider งั้นเราคำนวณ overall ทั้งหมดเราต้องการเท่าไหร่เพื่อให้ได้มิตร1 ต่อ 1,200 งั้นตอนนั้นตัวเลขก็เราก็ตั้งไว้ที่ 3,100 คนซึ่งจนถึงณวันนี้ยังผลิตไม่ได้ตามนี้ยังมีบางโรงเรียนแพทย์ที่นักเรียนไม่ไปสมัครบางโรงเรียนแพทย์ที่สมัครเกือบ2เท่าของจำนวนที่รับได้จริงมันก็ยังมีปัจจัยเรื่องเหล่านี้แต่ว่าพอจบเรียบร้อยออกมาทำงานอันนี้แหละคือประเด็นในระบบของประเทศไทยเราเองเรามีคณะกรรมการจัดสรรแพทย์ใช้ทุนนะฮะซึ่งทุกปีจะมีการประชุมกันแล้วก็กำหนดว่าแพทย์จบแล้วเนี่ย 80% จะไปอยู่ในส่วนของเซอร์วิสแล้วก็โรงพยาบาลกระทรวงสาธารณสุขจะเป็นอันดับต้นที่ได้เยอะแล้วก็มีโรงพยาบาลในกระทรวงกลาโหมโรงพยาบาลอะไรเหล่านี้เป็นต้นแล้วก็ถัดมาก็คือจัดสรรแพทย์ไปเป็นอาจารย์โดยเฉพาะในโรงเรียนแพทย์ส่วนภูมิภาคก็เป็นแคตตาล็อกถัดมาแล้วก็ค่อยมาเป็นอาจารย์ในโรงเรียนแพทย์ส่วนกลางมันมี priority setting เอาไว้ตามนี้ตอนนี้เวลาออกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยแพทย์จำนวนหนึ่งสมมติจบแล้วไปใช้ทุนที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดหนึ่งเนี่ยระบบของเราตอนนี้เราก็พยายามให้แพทย์เหล่านี้แก้ปัญหาในอดีตที่ว่าแพทย์เหล่านี้จบแล้วพูดง่ายตัวโดดๆเพิ่งจบใหม่ๆแล้วไปพูดง่ายไปเป็นเกือบจะเรียกไปเป็นเจ้าของโรงพยาบาลในอดีตนะในอดีตรุ่นตอนสมัยผมเนี่ยเหมือนกับไปเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลยเจอปัญหาบริหารซึ่งตัวเองก็ไม่คุ้นเคยแล้วก็ไม่มีพี่ปรึกษาแต่ตอนนี้ระบบแก้ไปแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ดีขึ้นคือแพทย์จบใหม่ตอนนี้ไปปุ๊บคุณไม่โดดไม่หัวเดียวกระเทียมรีบละจะมีแพทย์รุ่นพี่ช่วยคอยสอนอยู่แล้วก็คุณก็ทำงานทฤษฎีคือจะมีแพทย์รุ่นพี่ร่วมทำงานกับคุณให้คำปรึกษากับคุณแต่ในทางปฏิบัติบางพื้นที่มันไม่ได้เป็นไปตามนั้นในบางพื้นที่ที่จริงอยู่ถ้าเราเอาจำนวน N คือจำนวนแพทย์ดูเหมือนว่าเพียงพอแต่ว่าเวลาอยู่เวรกลางวันคงจะไม่ค่อยมีประเด็นมากมายแต่พอตอนเย็นต้องอยู่เวรเนี่ยก็แพทย์รุ่นพี่บางท่านที่อาวุโสมากหน่อยก็จะมีภารกิจอะไรบางอย่างก็กึ่งก็ขอร้องให้แพทย์รุ่นน้องช่วยมาอยู่เวรแทนโดยที่ก็แฟร์กันก็คือให้เข้าเวรของตัวเองให้กับน้องๆเขาซึ่งนานๆเกิดทีไม่เป็นไรเพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้แพทย์รุ่นพี่กับรุ่นน้องสนิทกันนะแต่ว่าถ้ามันไม่ใช่นานๆเกิดทีมันนานๆไม่เกิดสักทีหนึ่งคือมันตามตัวกลายเป็นนองเนี่ยต้องเข้าใจบริบทนะจบใหม่มาประสบการณ์ไม่เยอะแล้วอยู่เวรนอกเวลาเจอเคสอะไรหนักๆผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็กลัวนะว่าจะวินิจฉัยผิดเดี๋ยวจะถูกฟ้องร้องหรือเปล่าส่วนหนึ่งก็เหนื่อยเพราะไม่ได้นอนพักเลยอะไรแบบเนี้ยพอ1 เดือนอาจจะพอไหว2 เดือน3 เดือนชักแย่ 4-5 เดือนไม่ไหวแหละผมยืนยันเลยว่าน้องๆที่จบใหม่เนี่ยคงไม่ใช่บอกต้องการรายได้เยอะอย่างเดียวเขาต้องการเวลาพักผ่อนเวลาเป็นตัวของตัวเองบ้างทุกคนก็อยากมี work life balance งั้นพอสิ่งเหล่านี้มันไม่เกิดถึงจุดหนึ่งก็ไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็เริ่มออกแค่เริ่มออกแค่นั้นทริกเกอร์แหละเพราะทันทีที่เริ่มออกจำนวน N จำนวนแพทย์ก็น้อยลงที่เหลือก็หนักขึ้นยิ่งออกไปสัก 2-3 คนที่เหลือก็ยิ่งหนักขึ้นไปอีกมันก็จะกลายเป็นโมเมนตัมดึงออกไปเรื่อยๆอย่าไปมองว่าแพทย์เหล่านี้ออกไปเพื่อไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนเพราะมันมีเหตุผลอย่างอื่นอีกหลายอย่างแพทย์บางคนออกไปแล้วก็เลิกวิชาชีพแพทย์ไปเลยก็มีเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ถ้าไม่แก้ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องแก้แล้วผมคิดว่าแก้อย่างเดียวคงไม่ใช่ว่าใส่เงินอย่างเดียวคงไม่ใช่ตอบโจทย์ผมก็กลับมาบอกแล้วนะระบบมันต้องattack ปัญหาด้วยหลายๆกลไกไปพร้อมๆกันหมายถึงว่าเราควรจะกรอบเวลาทำงานของแพทย์ให้มีประสิทธิภาพกว่านี้ตอนผมเป็นนายกแพทยสภาตอนนั้นเนี่ยเราเคยดูตัวเลขในอเมริกาตัวเลขที่ฟิลิปปินส์แล้วก็ไหนประเทศกำหนดว่าแพทย์1 คนควรจะทำงานต่อ1 สัปดาห์นะไม่เกิน80 ชั่วโมง80 ชั่วโมงก็แบ่งง่ายๆ40-40นอกเวลา40ในเวลาราชการ40แล้วก็นอกเวลากันแต่ในทางปฏิบัติจริงๆมันไม่ใช่คือทฤษฎีเป็นแบบนี้จริงในอเมริกาออกเป็นกฎหมายเลยนะแพทย์ประจำบ้าน resident ที่ไปเทรนนิ่งเนี่ยเพราะมีตัวเลขการศึกษาพบว่าถ้าเกินไปกว่านี้จะ exhaust แล้วการตัดสินใจโอกาสผิดพลาดอะไรต่างๆเหล่านี้มีโอกาสจะผิดพลาดเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็ตัดเอาไว้แต่นี่การตัดมาด้วยว่า80ไปว่าแล้วคุณก็ต้องมีจำนวนคนเยอะขึ้นเพื่อมาให้ว่าทุกคนหยุดที่80 ชั่วโมงแล้ววันนี้ในบางพื้นที่ทำงานถึง100 ชั่วโมงต่อสัปดาห์คำว่า100 ชั่วโมงต่อสัปดาห์แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าจะตัดเหลือ80ต้องมีคนมาทดแทน20ที่เหลือแปลว่าอะไรก็ต้องมีบัดเจ็ตมาจ้างคนขึ้นมาทดแทนซึ่งตรงนี้พอบัดเจ็ตไม่มามันก็เป็นวัฏจักรที่มีแต่จะเทิร์นดาวน์ลง
แล้วก็พอไม่ได้พักเหนื่อยตัดสินใจพลาดถูกฟ้องมันก็ยิ่งเป็นเพรสเชอร์กดลงไปอีกทำให้แพทย์ที่อยู่ก็รู้สึกว่าไม่ไหวซึ่งตรงนี้อย่างที่ผมเรียนมาเทคโนโลยีบางอย่างอาจจะเข้ามาช่วยนะเพราะณวันนี้เทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลด้าน AI เนี่ยเข้ามาช่วยได้เยอะพอสมควรแล้วขออนุญาตยกตัวอย่างเพราะตอนนี้ในเมืองไทยก็คงเป็นประเทศต้นๆที่เราเอา AI มาช่วยในการวินิจฉัยโรคโดยเฉพาะยิ่งช่วย investigation บางอย่างที่ common มากๆแล้วก็เจอได้เยอะเช่น X-ray port ซึ่งสมัยก่อนตอนสมัยผมเป็นแพทย์ใช้ทุนไปอยู่เวรกลางคืนอยู่คนเดียวไม่มีรังสีแพทย์อยู่เวรหรอกงั้นเราก็เอ็กซเรย์เสร็จแล้วก็ดูฟิล์มเองถามว่าดูฟิล์มเองด้วยคนที่มีประสบการณ์ตอนสมัยนักเรียนแพทย์อย่างมากก็100 ใบแล้วเรามาดูเองแล้วทำการตัดสินการรักษาเลยมันก็สเตรสอ่ะมันก็สเตรสแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ละเทคโนโลยีมาถึงละนี่ถ้าสมมติว่าขออนุญาตยกตัวอย่างละกัน AI ที่ทางศรีราชได้จับมือกับภาคเอกชนบริษัทแห่งหนึ่งนี่นะเรามาร่วมกันทำเนี่ยก็ภายใต้ข้อมูลจาก X-ray port ของศรีราช 500,000 ใบซึ่งใน 500,000 เนี่ยคนไข้ทุกคนรู้แล้วว่าวินิจฉัยสุดท้ายคืออะไรเพราะฉะนั้นเราก็จะดูว่าภาพแบบนี้กับโรคแบบนี้มันมีจุดตรงไหนลักษณะยังไงสิ่งเหล่านี้ก็ใส่เข้าไปเป็น information ใน AI สุดท้าย AI ที่เกิดขึ้นมันจะมีความแม่นยำเยอะและสามารถแยกกลุ่มโรค14กลุ่มอย่างน้อยกลางคืน X-ray เสร็จสามารถดูได้ว่าก็เหมือนกับมีรังสีแพทย์มาช่วยแหละเครียดน้อยลงดูแลคนไข้ได้ดีขึ้นแล้วตอนนี้ AI มันไปช่วยระบบดิจิทัลมันช่วยอย่างอื่นเรื่องจัดบริหารจัดการผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่มีคุยกันเนี่ยว่าการรอคิวนานศรีราชเราก็เอาเราเรียกว่าศรีราชคอนเน็กถ้าหลายคนท่านผู้ฟังบางคนอาจจะเคยใช้แล้วก็เพียงแค่รีจิสเตอร์ตนเองเข้าไปในแอปศรีราชคอนเน็กของศรีราชนั่นหมายความทันทีที่รีจิสเตอร์เข้าไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยอยากจะไปขอนัดตรวจพบกับแพทย์ท่านใดเนี่ยท่านไม่จำเป็นต้องโทรศัพท์อีกแล้วเพราะก่อนหน้านี้โทรศัพท์เข้าไป40กู้สายในศรีราชไม่เคยว่างโทรไปท่านก็ได้ยินแต่เสียงเพลงพอเพลงจบเริ่มมีเสียงนึกว่าจะได้นัดก็ไม่ใช่ก็วนมาเจ้าหน้าที่ยังให้บริการท่านอื่นอยู่ฟังเพลงที่2ต่อไปกว่าจะได้คุยคนจริงๆก็เกือบ5 นาทีแต่ตอนนี้ระบบไม่ใช่เลยทั้งหมดมีแอปตัวนี้ตัวเดียวท่านเข้าไปท่านเลือกแพทย์ที่ท่านจะพบท่านก็จะเห็นตัวเลขออกมาทันทีว่าเร็วที่สุดนานเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าคนไข้นัดไปเรียบร้อยแล้วขอเพียงอย่างเดียวถึงวันจริงเช้าตื่นมาท่านต้องเช็คอินท่านต้องเช็คอินเพื่อยืนยันว่าท่านจะมาเพื่อจะได้ไม่เกิดทันทีที่ท่านเช็คอินปุ๊บเนี่ยระบบจะบอกว่าคิวของท่านวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะถ้าท่าน7 โมงท่านเช็คอินแล้วท่านได้คิวที่60หมายความว่าอาจารย์ออกตรวจแล้วเนี่ยแต่คิวท่านคือ60แต่จริงๆแล้วนี่คือวิธีการใช้ IT ช่วยเราเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าท่านจะตรวจกี่โมงที่ศรีราชคนทุกคนจะไปแต่เช้า 6-7 โมงไปแย่งเก้าอี้กันไปรอกันแล้วไม่เกิดเหตุไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยที่คนจำนวนเยอะไปออกกันร้อนก็ร้อนโอกาสติดเชื้อก็ง่ายทีนี้ถ้าจะรู้ว่าท่านคิวที่60เนี่ยไม่ต้องออกจากบ้านเลยตอน9 โมง10 โมง10 โมงครึ่งค่อยออกจากบ้านยังได้เลยนั้นโดยวิธีนี้เราก็กระจายคนไปแต่เพราะเขาจะรู้คิวแล้วระหว่างเดินทางข้อมูลเหล่านี้เรียลไทม์เนี่ยมันจะขึ้นมาอาจารย์สมมติตัวกับผมเนี่ยตอนนี้พอ10 โมงครึ่งคิวเท่าไหร่แล้วคิวที่เท่าไหร่แล้วไม่ต้องกลัวรถติดเครียดไม่เครียดถ้าเพิ่งตรวจไปคิวที่30โอ้ยังมีอีกตั้งหลาย10 คิวไม่ต้องเครียดนะครับไปถึงโรงพยาบาลก็น่าจะทันเนี่ยนี่คือเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยบริหารจัดการในเรื่องคิวอิงแล้วก็ลดความเครียดของทั้งผู้รับบริการกับผู้ให้บริการแล้วก็สามารถเซตได้ว่ามาตรฐานเราต้องการให้อาจารย์1 คนดูแลคนไข้มีเวลาสักเท่าไหร่นี่สิ่งที่ตามมาคือว่าเราจะพบเลยว่าจำนวนคนไข้เยอะกว่าจำนวนพูดง่ายดีมานด์เกินซัพพลายก็กลับมาว่าทำยังไงจะทำให้ดีมานด์ซัพพลายบาลานซ์กันถ้าไม่ลดดีมานด์ก็ต้องไปเพิ่มซัพพลายไอ้ลดดีมานด์นี่ศรีราชไม่เคยปิดบัตรขออนุญาตยืนยันเลยนะศรีราชไม่เคยปิดบัตรพอไม่เคยปิดบัตรที่ทำการเราก็ต้องไปเพิ่มซัพพลายเราถึงต้องมีการจ้าง hospitalist แต่นี้คำถามคือเพียงแค่ว่าถ้าคนไข้เข้าใจนะว่าครั้งแรกอยากคาดหวังว่าจะต้องเจออาจารย์ประสิทธิ์นะอาจจะต้องเจอกับหมอแต่เป็นหมอที่เรารับรองอาจจะเป็น GP แต่เทรนเรียบร้อยแล้วเก่งแล้วระดับหนึ่งแล้วเมื่อไหร่เขาดูเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้ต้องไปถึงอาจารย์ประสิทธิ์นะก็จะเข้าสู่ระบบนั้นหมายอาจารย์ประสิทธิ์ต่อไปแต่ครั้งแรกมาอาจจะไม่ใช่ต้องจะได้เจอกับอาจารย์ที่คาดหวังถ้าทุกคนยอมรับตรงเนี้ยคือยอมรับ standard package ยอมรับตรงนี้ได้เนี่ย
ไม่ค่อยมีประเด็นแต่ปัญหาสิ่งเหล่านี้ไม่เคยมีการทำ public education ให้กับสร้าง expectation กับความเป็นจริงให้มันสอดคล้องกันต้องบอกว่าคนจำนวนไม่น้อยมาที่ศรีราชเนี่ย bypass ระบบคือไม่ไปที่โรงพยาบาลที่ตัวเองควรจะต้องไปก็ bypass มาโดยตรงทั้งที่โรคบางโรคผมยืนยันไม่จำเป็นต้องมาไม่มีความจำเป็นต้องมาศรีราชเลยโรงพยาบาลปลายทางก็ทำได้ผมเคยเสนอคิดเอาไว้ว่าถ้าประเทศไทยอยากจะทำเป็นระบบนะกำหนด level of care เป็นระดับโรงพยาบาลทั่วไปโรคจากกลุ่มนี้ถึงตรงนี้นะรักษาที่โรงพยาบาลทั่วไปหน้าที่เราคือทำให้มี specialist ฟิลตามนั้นไปประจำอยู่โรงพยาบาลหลังนี้ให้เพียงพอถ้าศูนย์มาเป็นโรงพยาบาลศูนย์ก็จะตั้ง level of care ก็จะสูงขึ้นมีศูนย์หัวใจก็มาถึงก็รักษาตรงนี้ไม่ต้องมาศรีราชหน้าที่เราก็เทรนหมอหัวใจหมอสมองเข้าไปฟิลในโรงพยาบาลศูนย์เหล่านี้เป็นต้นคือถ้าเป็น level of care แบบเนี้ยนึกภาพเห็นไหมมันจะไม่เกิดการมาปะทะรวมกันอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งขณะเดียวกันการกระจายคนไข้ก็กระจายไปได้ดีขึ้นค่าใช้จ่ายคนไข้ก็น้อยลงแทนที่ต้องเดินทางมาถึงกรุงเทพก็แค่เดินทางไปที่โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านตัวเองไม่ไกลจนเกินไปนะทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ economics ทำให้ health cost มันลดลงแต่ตรงนี้เราไม่เคยเสร็จกันไม่อยากพูดว่ามันยังไม่เคยเป็น system แบบเนี้ยถ้ากลับมารื้อระบบใหม่บางระบบใหม่นะแล้วก็สร้าง demand สร้าง supply ให้ตอบโจทย์ของ demand และกำหนด demand ตาม level of care ได้อย่างเนี้ยผมเชื่อว่าเราจะเป็น system มากขึ้นเบ็ดเสร็จค่าใช้จ่ายน้อยลงคนก็มีความสุขมากขึ้นทำงาน work life balance มันก็เกิดขึ้นครับในฐานะที่อาจารย์ก็น่าจะมีโอกาสได้ไปดูงานที่ต่างประเทศหลายๆแห่งที่ค่อนข้าง advanced แล้วอยากให้อาจารย์แชร์ประสบการณ์ที่ไปเจอมาหน่อยครับว่าเราถ้าโรงงานชั้นนำในไทยเราทำขนาดเนี้ยแล้วของในระดับโลกเนี่ยเขาไปถึงขนาดไหนกันแล้วครับอาจารย์ก็ผมก็ไปดูโรงพยาบาลหลายแห่งก่อนหน้านี้ผมจะมีติดตามที่โซลคือโซลมันมี Samsung Center Healthcare Center ซึ่งเขาเอานวัตกรรมต่างๆเข้ามาแล้วไปแต่ละแห่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไต้หวันก็ดีส่วนไปดูทางตะวันตกไปดูแล้วแต่ว่าทางตะวันตกอย่าไปเปรียบเทียบมันห่างไกลเกินไปอีว่าในตะวันออกด้วยกันที่ไปด้วยกันนี่เนี่ยผมว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่โรงพยาบาลแน่นที่สุดแล้วในโลกเนี่ยคนมาออกกันเยอะมากอันดับแรกเลยแสดงว่า health system เราไม่ได้มี system ที่ดีพอคนถึงมาประดังกันอยู่ในโรงพยาบาลใหญ่ๆเราถึงยังเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยคนประดังเยอะเซอร์วิสไม่เพียงพออารมณ์ร้อนเกิดขึ้นก็เกิดการปะทะกันถูกไหมฉะนั้นเราไปเห็นโรงพยาบาลที่ไปเห็นพวกเราก็ตกใจแต่มันมีคนไข้แค่นี้เหรอแต่จริงๆเขามีการกระจายคนไข้ไงคนไข้จำนวนหนึ่งไม่ได้ตรงมาที่นี่นี่ไงเพราะการที่เขามีกำหนด level of care แล้วกระจายต่างๆก็งานตอนนี้พอในโรงพยาบาลใหญ่ๆปัจจุบันเนี่ยอีเวนโรงพยาบาลที่จำนวนคนไข้ต่อวันไม่ได้เยอะเหมือนศรีราชนะตอนนี้เราเห็นเลยว่าตอนนี้เทคโนโลยีมันวิ่งเข้ามาช่วยหมดแล้วก็ดีถึงขนาดที่ว่าชาวบ้านญี่ปุ่นเนี่ยเห็นชัดๆเลยชาวบ้านแบบชาวบ้านทั่วๆไปจริงๆอ่ะเดินไปเขารู้เลยสิ่งที่เขาต้องทำยื่นบัตรประชาชนของเขาไปเสียบบัตรเช็คอินเองเขารู้เองไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่เลยไปปุ๊บอาจจะมีเจ้าหน้าที่สัก1คนที่ก็ดูว่าใครสักคนที่ไม่รู้จริงๆแต่คนส่วนใหญ่ผมเห็นคนสูงอายุญี่ปุ่นคนสูงอายุเยอะมากตามต้นแดนก็เดินสั่นๆๆเดินไปก็เสียบบัตรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ไปตามซิสเต็มของเขาละแต่ว่าระบบมันถูกเซตและที่สำคัญอันหนึ่งคือมีการให้ public education ซึ่งอันนี้สำคัญคือถ้าเมื่อไหร่ผู้รับบริการรู้ว่า1 2 3 4 5ไปแล้วต้องทำอย่างนี้เขาก็ไปตามเนี่ยระบบมันเป็นระบบแต่ถ้าทุกคนไม่รู้มาปุ๊บทุกคนก็จะโดดไประบบ3ไปขั้นตอนที่3ก็จะไปขั้นตอนที่5แต่ก็ต้องวกกลับมาขั้นตอนที่1คราวนี้ก็มาประดังที่ขั้นตอนที่1เพราะเราไม่ได้พยายามทำเรื่อง education เหล่านี้ให้ดีพอแล้วก็ระบบที่ดีเนี่ยจะต้องเซลฟ์คอนโทรลตัวเองก็เซลฟ์อีวาลูเอตตัวเองนะระบบอะไรก็แล้วแต่ที่ดีขึ้นเมื่อดีขึ้นแล้วเนี่ยมันจะยิ่งเจอดีเฟกต์มันจะเริ่มเจอดีเฟกต์เริ่มละเอียดขึ้นเรื่อยๆเจอดีเฟกต์ก็ปรับเจอดีเฟกต์ก็ปรับทำไปสักหลายลูปเนี่ยดีเฟกต์มันจะน้อยลงไปเรื่อยๆระบบมันก็จะดีขึ้น cost effectiveness มันก็จะดีขึ้นแต่เมืองไทยเราผมเชื่อว่ามีนะไม่อยากบอกว่าไม่มีผมเชื่อว่ามีแต่ระบบของเราพอมีพวกเราจะทำเอาบัดเจ็ตมาจากไหนมันก็มีสิ่งเหล่านี้ตามมาผมคิดว่าเมื่อเปรียบเทียบกับโรงพยาบาลต่างๆเท่าที่ผมเห็นในต่างประเทศหลายแห่งที่ไปอาจจะมี bias นะเพราะโรงพยาบาลที่ผมไปส่วนใหญ่คือโรงพยาบาลที่เราตั้งใจไปดูไงก็คือต้อง advance มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีเราก็เลยเห็นสิ่งที่
ปีต่อปีมันเปลี่ยนแปลงเยอะนะปีต่อปีมันดีขึ้นครั้งสุดท้ายที่ผมไปที่จีนเนี่ยอันนั้นเป็นโรงพยาบาลที่แบบไม่ใช่หมายเลขหนึ่งนะแต่ไปดูเสร็จปุ๊บเผอิญนั่นนะเป็นนโยบายของรัฐบาลจีนที่กำหนดลงมากำหนดว่าภายในระยะเวลาหนึ่งคนจีนทุกคนก็จะมีเราเรียกว่า e-health electronic health record ของตัวเองนั่นหมายความว่าคนจีนทุกคนต่อไปเมื่อโครงการนี้สำเร็จเนี่ยไม่ว่าจะไปที่ไหนในประเทศจีนก็ข้อมูลของเขาจะติดตัวเขาและสามารถไปถึงที่ไหนไปถึงปุ๊บจะรู้แล้วใครในกลุ่มเลือดอะไรจะเกิดมีโรคอะไรอยู่ทานยาอะไรอยู่ข้อมูลต่างเหล่านี้มันจะไปถึงการรักษาก็จะเกิดการต่อเนื่องแต่เมืองไทยเราในแง่ policy จากระดับ policy maker level ข้างบนเนี่ยผมคิดว่ายังไม่มีความชัดเจนเรื่องนี้ครับแล้วมีอะไรที่แบบว่าว้าวที่สุดที่อาจารย์ไปเจอบ้างครับของต่างประเทศแบบว่าโอ้อันนี้นี่เจ๋งมากเลยอยากให้แชร์ให้ฟังหน่อยคือเพิ่มเป็นหมอผ่าตัดไปที่เกาหลีก็ไปดูระบบการนัดหมายคนไข้ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เป็น AI นะเป็นระบบนัดหมายคนไข้แต่ระบบดิจิตอลเขามันดีคือว่าคนไข้แต่ละคนเข้ามามีระบบ queuing system เข้ามาแล้วพอเข้ามาในโรงพยาบาลระบบคิวห้องผ่าตัดมันถูกเซตทันทีที่คนไข้1คนสมมุตินัดหมายว่าปลายเดือนสิงหาคมจะเข้ามานอนโรงพยาบาลแล้วถ้าเข้ามาโรงพยาบาลวันที่31สิงหาคมวันที่2กันยายนเขาจะผ่าตัดคือระบบถ้ามาตามนี้ปุ๊บเนี่ยห้องผ่าตัดมันจะถูกรอแล้ววันที่2กันยาต้องบอกเลยเขาบริหารห้องผ่าตัดได้ effective กว่าของเราเขามีการเก็บข้อมูลหมดอาจารย์1คน operation แบบนี้ใช้เวลาประมาณนานเท่าไหร่แล้วก็พอเสร็จคนไข้คนนี้ก่อนที่แล้วก็ระหว่างที่ทำผ่าตัดในห้องผ่าตัดทุกห้องเนี่ยเขามีกล้องแล้วก็รู้ได้ว่าขณะนี้อยู่พูดง่ายการผ่าตัดนี้ขณะนี้รันไปแล้ว 80% คนไข้ใหม่มาเนี่ยเขาเตรียมดมยาแล้วดมยานอกห้องโอเคดมยานอกห้องดมยานอกห้องเลยพอคนเก่าเสร็จปุ๊บเข็นคนไข้ออกปุ๊บเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ไปทำความสะอาดห้องไป15นาทีเสร็จหมดคลีนออกเสร็จหมดปุ๊บออกปุ๊บคนใหม่เข้ามาของเราตอนนี้คนใหม่เข้ามานอนบนเตียงพูดกับคนไข้สงบนะครับคุณลุงแล้วก็ค่อยเริ่มดมยาไม่เขาดมยาแต่ข้างนอกแล้วพอเสร็จปุ๊บเข้าไปปุ๊บพอเต็นเตียงปุ๊บหมอผ่าตัดล้างมือเข้ามาได้แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะมีแลกพีเรียดช่วงที่เวสไปเฉยๆน้อยมากเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยเขาทำผ่าตัดได้จะได้ถึง8ราย10รายขณะที่เราทำได้ประมาณ5ราย6รายเพราะเรามีเวลาที่ loss ไปอันนี้คือ management system เพียวๆเลยนั้นเขามีระบบซึ่งมีการเก็บข้อมูลแล้วก็ใช้จริงแล้วก็เอามาใช้ในการมอนิเตอร์แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆอันนี้คือของเดิมนะครั้งนี้ที่ผมไปตอนนี้เราเจอโรงพยาบาลที่เอา AI เข้ามาใช้พวกนี้ AI เข้ามาใช้หมดแล้ว AI มันเข้ามาตั้งแต่ว่าเรียนรู้ว่าพฤติกรรมของหมอผ่าตัดคนนี้พูดง่ายหมอผ่าตัดไม่ใช่ทุกคนผ่าเร็วบางคนผ่าช้าทำไม่เท่ากันผ่าตัดโอเปอเรชั่นเดียวกันเนี่ยบางคน3ชั่วโมงบางคน4ชั่วโมงบางคน2ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมแต่เขามีข้อมูลเหล่านี้ของหมอผ่าตัดแต่ละคนเพราะฉะนั้นการใช้ห้องผ่าตัดมันถูกเทเลเมดให้กับหมอแต่ละคน AI เก็บพฤติกรรมของหมอผ่าตัดของหมอดมยาเอาไว้เรียบร้อยแล้วขอเพียงอย่างเดียวทันทีที่เซตห้องผ่าตัดชื่อหมอกับชื่อหมอผ่าตัดหมอดมยาหมอผ่าตัดถูกกำหนดเอาไว้ AI จะวิ่งไปในโปรไฟล์ของหมอผ่าตัดพอรู้ว่าสมมติผมจะผ่าตัดอุปกรณ์ที่เตรียมสำหรับผมเนี่ยไม่ใช่หมอผ่าตัดทุกคนใช้อุปกรณ์เหมือนกันบางคนชอบไหมแบบนี้บางคนใช้โฮลเดอร์แบบนี้โฮลเดอร์แบบนี้แต่อุปกรณ์ที่จะเตรียมไว้ให้ผมใช้เนี่ยอุปกรณ์ที่ผมใช้ผมให้ข้อมูลนิดนึงว่าปัจจุบันโรงพยาบาลทั้งหลายในประเทศไทยเนี่ยเวลาเซตที่ทำผ่าตัดเนี่ยพูดง่ายทำเซตเดียวกันหมดเหมือนกันหมดเซต100อาจจะหมอคนนี้อาจจะใช้จริงๆใช้แค่30ใช้แค่30ชิ้นก็คือเป็นเวสอีก70ชิ้นก็ไปล้างแล้วก็ไปนึ่งใหม่มันสะอาดอยู่แล้วนะแต่ถูกเปิดยังไงก็นึ่งใหม่นี่คือเวสนี่คือเวสในระบบแต่ของเขาไม่เพราะรู้ว่าอาจารย์ประสิทธิ์ก็จะมีแค่30ชิ้นนี่แหละอยู่ในเทรย์ที่จะไปนึ่งพอเปิดเสร็จปุ๊บใช้เกือบทุกชิ้นนั้นโดยวิธีนี้มันก็เทเลเมตหมอดมยาคนเนี้ยขี้ตื่นพอเสียเลือดสัก500ซีซีเตรียมจะจองเลือดแล้วจะให้เลือดเขาก็รู้พฤติกรรมของหมอดมยาคนเนี้ยนั้นโดยวิธีนี้ AI กำลังเข้ามาบริหารจัดการการใช้เวลาในห้องผ่าตัดรวมทั้งความปลอดภัยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าการใช้ยาจะไปมีปฏิกิริยากับยาที่เขาได้อยู่เพราะมันจะเตือนในระบบมันจะเตือนถ้าหมอดมยาจะให้ยาอะไรสักตัวนึงมันจะเตือนว่าคนไข้คนนี้ได้ยาตัวนี้อยู่นะจะมี drug interaction กับยาตัวนี้มันทำให้ decision ต่างๆง่ายขึ้น safety มากขึ้น consume เวลาน้อยลง
อืม นี่ขณะเนี้ยในในในต่างประเทศ ครับ หลายแห่งเทคโนโลยีอันนี้เข้ามาแล้วอีกอันหนึ่งที่ผมไปเห็นแต่นี้ไม่ได้เห็นกับตานี่เห็นจากคลิป ครับ ก็คือเทเลเมดิซีน อืม ซึ่งตอนเนี้ยในอเมริกาบางเซ็นเตอร์เริ่มทำแล้วคือใช้โฮโลแกรม โฮโลแกรม ใช่โฮโลแกรมเพราะว่าเวลาทำเทเลเมดิซีนของเราเวลานี้เราก็นั่งอยู่หน้าทัชสกรีนคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่ง อืม ถูกไหม ครับ เราก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไงก็เหมือนเรากำลังคุยกับคอมพิวเตอร์ อืม ถูกไหมบอนดิ้งมันไม่เยอะ แต่ว่าในอเมริกาตอนเนี้ยมีโรงพยาบาลหนึ่งไปดูคลิปที่เขามาให้เห็น ครับ ครับ เหมือนกับผมก็นั่งคุยกับหมอเพียงแต่หมอนั่งอยู่ในตู้ อืม เพราะจริงๆมันคือจออ อ่า แต่มันเหมือนกับหมอเห็นทั้งตัว คือเห็นเป็น 3D เป็น 3D แล้วเห็นทั้งตัวของหมอ เห็นหมอขยับแข้งขยับขามือเท้าขยับเนี่ยมันเหมือนกับเรานั่งคุยกันตรงๆ โดยที่ไม่ต้องใส่หูฟังก็นั่งคุยกัน คือมันก็ทำให้เราเรียกว่า high touch คือผมอยากย้ำอย่างหนึ่งว่า เราไม่ต้องเอาทั้งหมดมันเข้ามาใช้ คงไม่มีเหตุมีผลที่จะทุกอย่างเข้ามาใช้ เราเอามาใช้ที่เหมาะสมกับบริบทของเรา บริบทของเราในนี้คือทั้งบัดเจ็ตทั้งวัฒนธรรมเป็นต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าถ้าเราเลือกใช้อย่างเหมาะสมเนี่ยเราก็จะได้อะไรที่ค่าใช้จ่ายน้อยกว่า แต่จริงๆแล้ว satisfaction อาจจะดีกว่า แล้วมันมีอะไรที่ไม่ยากเกินไปที่คนไทยน่าจะเอามาใช้ไหมครับตอนนี้ หรือว่าเรื่องทำนัดหมายเรื่องการบริหารจัดการ operation อันนั้นอาจารย์มองว่าถ้าเราเอามาใช้มันตอบโจทย์ไหมครับในคอนเทกต์บ้านเรา ตอนนี้ผมกำลังจะเอามาใช้ ก กำลังจะเอามาใช้ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีช่วง transition period ที่คนแค่จำนวนหนึ่งไม่คุ้นเคย แล้วอย่างอีกอย่างหนึ่งเรายังมีว่าเราจะมีก็อยู่จำนวนหนึ่งที่เข้าไม่ถึงเทคโนโลยีพวกนี้ อย่าอิกนอคนเหล่านี้ แต่ว่าสมมติครึ่งหนึ่งของเราเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ ครับ ทำให้บริหารจัดการได้เร็วขึ้น เราก็มีเวลาเหลือมากขึ้นสำหรับดูแลครึ่งหนึ่งที่เข้าไม่ถึงไอ้ที่เข้าไม่ถึงก็อาจจะเป็นแบบเดิมอะมาโรงพยาบาลมีรีเซพเตอร์ของเรามีรีเซพชันนิสของเราพาไปนู่นไปนี่อันเนี้ยไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเราลดไปครึ่งหนึ่งแล้วที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ผมคิดว่าเราสามารถทำได้ปัญหาใหญ่คือตอนนี้คือว่าใครอยากทำใช่ไหมคุณไปหาค่าใช้จ่ายคุณไปหาเงินมา หา ทำ บัตเจ็ตมา ถูกไหมเพราะปัจจุบันเนี้ยเรายังไม่ค่อยได้รับการซัพพอร์ตโดยตรงอย่างที่ผมบอกว่าประเทศเราขณะเนี้ยเงินที่ลงไปในส่วนที่ซัพพอร์ตในเทอมของ investment เรายังถือว่าน้อยเรามักจะชอบอะไรที่แบบชัดๆแล้วและอะไรที่ชัดๆผมขออนุญาตแตะเลยนะคืออะไรที่เป็นงานวิจัยคนไทยทำเองอ่ะไม่ค่อยได้รับซัพพอร์ตชอบอะไรที่เป็น tailor made มาแล้ว พิสูจน์ เรา แล้ว ถึง import เทคโนโลยีมากกว่าที่เราจะสร้างเทคโนโลยีเพราะเทคโนโลยีทำในเมืองไทยนี่นะล้มในระนาดมาก็เยอะเพราะส่วนหนึ่งอ่ะมันจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาให้มันดีขึ้น แต่ถ้าประเทศไทยขออนุญาตพอดีผมเป็นประธานบอร์ดทีเซล ทีเซลเราจะซัพพอร์ตตรงเนี้ยเราจะตั้งเป็นหาทางเงินกองทุนก้อนหนึ่งที่จะซัพพอร์ตสตาร์ทอัพแล้วเราอยากจะได้ target hospital ที่ยินดีเอาไป implement ถ้าไป implement แล้วมันเวิร์กทีเซลจะหา VC มาจอยแต่ว่ามันก็ต้องเห็นผลในระดับหนึ่งเพิ่มเมืองไทยเราเป็นแบบเนี้ยต้องเห็นผลสักหน่อยหนึ่งถ้าเห็นผลได้ดีทีเซลเหมือนกับทีเซลรับรองเราก็ไปหา VC เข้ามาจอยมีเคส success case บ้างแล้วในการที่ T-Cell เองไปสนับสนุนแล้วก็เติบโตได้จริงๆอาจารย์แชร์ให้ฟังตอนนี้ก็มีหลายเรื่องแล้วเนี่ยภายใต้ Product นวัตกรรม ตอนนี้เราทำถุงครอบอวัยวะเทียมให้ raw material ของไทยทำในประเทศไทยนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกใบนี้คนไทยยังมีโอกาสจะใช้สิ่งเหล่านี้แล้วตอนนี้หลังจากที่ Product นี้ T-Cell เอาเข้ามาแล้วเข้าไปในสิทธิประโยชน์ของกองทุนหลักประกันสุขภาพทั่วหน้านั่นคือโรงพยาบาลต่างจังหวัดต่างๆจะใช้ถุงนี้ศรีราชเองเรามีหน่วยวิจัยระบบบริการสุขภาพตามเข้าไปเก็บข้อมูลว่าหลังจากที่ใช้แล้วมีคอมเพนอะไรบ้างมีจุดไหนต้องปรับปรุงเพื่อทำ post marketing quality improvement research แล้วก็กลับมาทำให้ product นี้ดีขึ้นเป้าหมายเลยเมื่อดีขึ้นถึงจุดหนึ่งเราจะ apply เพื่อให้ได้มาตรฐานนานาชาติแล้วก็ T-Cell จะหาทางที่จะหา VC มา support ให้บริษัทนี้สามารถขยายอัตราการผลิตเพียงพอที่จะรองรับการส่งออกรากฟันเทียมก็อีกตัวอย่างหนึ่งที่ตอนนี้อยู่ในหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าแล้วมีแผ่นที่ปิดกะโหลกในคนไข้ที่อุบัติเหตุที่ต้องผ่าตัดสมองแล้วกะโหลกออกเมื่อก่อนก็บุ๋มไปแล้วอุปกรณ์ที่มาเมื่อก่อนก็แพง import หมดตอนนี้เราทำโดยประเทศไทยแล้วมีขาเทียมซึ่งเรามี Dynamic Foot Plate ซึ่งตอนนี้กำลังทำได้โมเดลต้นแบบมาแล้วประเดี๋ยวค่าใช้จ่ายมันอย่างเยอะเวลาเราทำเสร็จเราต้องคำนวณดูด้วยนะ
ครับ ว่าคอสเมื่อเทียบกับ Import เข้ามาเป็นยังไงเพราะทำเสร็จปุ๊บบอกว่าคอสมันแพงกว่าที่ Import เข้ามาเนี่ยบริษัทไม่รอดหรอก ยกเว้นเรามีจุดเด่นที่ดีกว่าเขาจริงๆต้องดีกว่าแล้วนะวันนี้ธุรกิจเรื่อง healthcare เนี่ยมันแข่งขันสูงมากเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งจีนทะลักเข้ามาปุ๊บนึกภาพไปไหมว่าจีนผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งตอบโจทย์ต้นทุนต่อหน่วยถูกกว่าต่อหน่วยเนี่ยมันจะถูกกว่าแล้วหลายแห่งก็จะดั้มราคามาสู้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหลายๆ product นะเป็นสิ่งที่ทางทีเซลผลักดันหลายๆครั้งเราก็อาจจะทำแล้วอาจจะไม่ได้สำเร็จทุกครั้งไปความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นในการเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้มันมีเคสอันไหนที่อาจจะมองว่าไม่ได้ผลอย่างที่คิดบ้างแล้วสาเหตุเผื่อที่คนอื่นเอามาทำบ้างเราจะได้ไม่เจอปัญหาเดียวกันเนี่ยเผอิญในประเทศไทยเราเวลาจะมีใครคิดนวัตกรรมอะไรบางอย่างเราเนี่ยถ้าไม่คิดให้รอบและไม่คิดให้ยาวที่สำคัญไม่คิดเวลามีโหลดเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงเนี่ยแล้วก็จะประชาสัมพันธ์ก่อนเลยแล้วเอาไปใช้เลยเนี่ยสร้างความเสียหายมาหลายเรื่องอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆที่เรารู้จักกันแต่นี่ไม่เกี่ยวกับทีเซลนะแล้วผมไม่ได้โจมตีใครเลยนะแต่เราฟังยกตัวอย่างเช่นระบบที่บอกว่าข้าราชการสามารถเบิกจ่ายตรงแล้วต่อไปนี้ข้าราชการไปเนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินก่อนระบบไปที่โรงพยาบาลไหนก็ได้พอยื่นเลข13หลักเป็นข้าราชการปุ๊บรักษาเสร็จก็กลับเลยระบบก็จะไป Central Reimbursement จากกรมบัญชีกลางตั้งแต่นั้นจนถึงหน้าวันเนี้ยการเซ็นเตอร์ข้อมูลเข้ามาไม่เคยเกิดจนถึงหน้าวันนี้ฉะนั้นผมข้าราชการอยากใช้ศรีราผมก็รีจิสเตอร์กับศรีราผมอยากจะใช้ที่รามาผมก็รีจิสเตอร์กับรามาเพราะข้อมูลไม่ถึงกันมันถึงเกิดมีเหตุที่เกิดไปจับทุจริตได้ไงวันนี้มาเอายาศรีราอีกวันนึงไปเอายารามาอีกนึงไปเอาที่จุฬาคือระบบมันออกแบบดีแต่ยังไม่ทันลองทำก็ implement เลยพอ implement เสร็จแล้วมันถอนกลับยากแล้วอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นชัดๆหรือโดยเฉพาะยิ่งอะไรที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรมดิจิทัลถ้าเราไม่ทำโหลดเทสเราเข้าใจว่าโปรแกรมเขียนไว้ดีแล้วไม่มีปลั๊กแล้วปลั๊กฟรีแล้วคิดว่าโอเคแต่ว่าถ้าสมมติคนมาทำทันที 10,000 คนโอเคมันได้แต่ทำทันที 100,000 คนเดี้ยงแหละสำคัญพอเดี้ยงเสร็จมีแผนแก้ไขยังไงไม่ได้เตรียมแผนในบางครั้งไม่ได้เตรียมcontingency plan ว่าจะ handle กับมันยังไงคราวนี้ก็ chaos กันไปหมด AI จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในโรงพยาบาลเนี่ยครับและอาจารย์มีความเห็นว่าเราแพทย์ไทยเราควรจะปรับตัวยังไงเพื่ออยู่ในโลกที่ AI กับแพทย์ต้องทำงานร่วมกันได้บ้างครับระบบบริการสุขภาพมันมี6สเต็ปครับอันนี้เหมือนกันหมดนะมีตั้งแต่ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรครักษาโรคฟื้นฟูสภาพpalliative care รักษาแบบประคับประคองแล้วก็ end of life care AI เข้าไปได้หมดทั้ง6สเต็ปผมคิดว่า AI ใน healthcare มีแนวโน้มจะ expand มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญมันจะมาช่วยลดอย่าไปเกรงว่าจะทำให้คนตกงานมันคงมีส่วนน่ะทำให้ non skill worker ตกงานจริงเนี่ยแต่ถ้าเป็น skill worker จริงผมเชื่อว่าก็ยังมีงานแล้วทำแล้วก็ healthcare มันไม่เหมือนธุรกิจรถยนต์ healthcare ยังไง human touch ยังเป็นสิ่งที่สำคัญและตรงเนี้ยต่อให้ AI generation ใหม่ซึ่งต่อไปเขาบอก AI ตอนนี้มันกำลังพัฒนาตัวมันนะให้มันมี emotional มีอารมณ์มี empathy กับคนไข้ได้แต่ไงก็ตามก็ไม่เหมือนคนจริงๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอย่างน้อยก็อีกหลาย10 ปีว่า AI จะมาแทนที่คนแต่ว่าในส่วนของ improve effectiveness efficiency เนี่ยผมคิดว่า AI เข้ามาแน่นอนเข้าใจครับก็หมอก็ต้องปรับตัวให้ทันแล้วก็ใช้เทคโนโลยีด้วยตอนนี้เราสอนนักเรียนแพทย์เราก็สอน AI แล้วต้องสอนแล้วอยากให้เข้าใจคอนเซ็ปต์ของ AI เริ่มใช้ AI ในชีวิตประจำวันเพื่อเขาเริ่มคุ้นเคยแต่ผมย้ำอีกอย่างหนึ่งอย่าให้มันเป็น primary นะ primary จะต้องเป็น brain ของเรานะเริ่มต้นด้วยสมองเราแต่ให้ AI มันสอนเราอย่าเริ่มต้นด้วยหมายความว่าเราจะคิดทำอะไรเราคิดด้วยสมองเราก่อนแต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำถ้าเป็นผมแนะนำไม่ก็ตอนนี้กับทีมงานทุกคนที่ทำงานเนี่ยเราสัมมนาเสร็จเราสัมมนา brainstorm เสร็จหมดเรียบร้อยก่อนที่จะสรุปนะเอาข้อมูลทั้งหมดนี้ฟีดเข้าไปใน AI แล้วดูสิมันมีมุมมองตรงไหนที่เราพลาดเราไม่เห็นโดยวิธีนี้ AI จะสอนให้เราเก่งขึ้นเรื่อยๆมุมพลาดเราจะน้อยลงไปเรื่อยๆแต่อย่าเริ่มต้นมานั่งปุ๊บก็เปิด AI เลยใส่ข้อมูลอย่างเดียวไม่ต้องคิดละในสมองโดยธรรมชาติสมองเราจะฝ่อลงไปเรื่อยๆโอ้อันนี้เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยครับไปในเรื่องของภาพอนาคตกันบ้างครับอาจารย์ประเทศไทยเองเนี่ยเราก็มีความคาดหวังที่เราจะก้าวไปสู่ความเป็น medical hub เป็น medical tourism destination ให้คนต่างชาติมารักษาในประเทศไทย
อย่างซีราเองก็มีลงทุนเมกะโปรเจกต์หลัก 20,000 ล้านในมุมมองของอาจารย์ที่เห็นภาพใหญ่ของวงการสุขภาพอะไรที่จะทำให้คนจะอยากมาหาเราจริงๆแทนที่จะไปสิงคโปร์หรือว่าอินเดียหรือว่าเกาหลีผมคิดว่าน่าจะมี4ปัจจัยถ้าจะสรุปเป็นปัจจัยใหญ่ๆนะ4ปัจจัยใหญ่ๆอันที่1ก็คือ quality of care เราไม่ได้ไปกับที่อื่นเลยครับเอาเป็นว่าชนกันโรคต่อโรค procedure ต่อ procedure เลยนี่นะผมแก้ใน10ประเทศอาเซียนด้วยกันเนี่ยผมแก้เรากับสิงคโปร์เนี่ย head to head ได้อันนี้สามารถดวลกันได้หลายอย่างเราดีกว่ามาเลเซียนะแต่พูดอย่างนี้อย่าทะนงตัวว่าเราจะดีกว่าเขาหมดนะเพราะมาเลเซียก็อัตราการเติบโตเขาเร็วมากแต่ที่เหลืออื่นๆเนี่ยผมเชื่อว่าเราไม่ได้เราอยู่ในระดับที่ชั้นแนวในแง่ของประสบการณ์ความสามารถของ healthcare personnel อันที่2คือ hospitality ผมว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีจุดเด่นด้านนี้อยู่คนไทยยังยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับอาจจะถูกตีหัวบ้างเป็นครั้งคราวนานแต่หมายว่าโดยภาพรวมก็ยังเป็นประเทศที่ใครๆมาทัวริสต์ที่มาก็มีความรู้สึกว่าที่เนี่ยเวลคัมหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสอันนี้ก็เป็นจุดเด่นที่ทำให้อันที่3คือ healthcare cost ซึ่งนี่เป็นจุดที่ต้องระวังอย่างยิ่งเพราะตอนนี้เริ่มมีรูเมอร์เริ่มมีเสียงพูดออกมาเยอะแล้วก่อนหน้านี้ตอนที่ผมเรียนวปอเมื่อปี50โปรเจกต์ที่ผมทำตอบโจทย์ก่อนจบวปอคือโอกาสที่ประเทศไทยจะเป็น medical hub เปรียบเทียบกับ4ประเทศตอนนั้นนะเรามีไทยมาเลเซียสิงคโปร์กับอินเดียแล้วเปรียบเทียบกันเป็นแฟกเตอร์ต่อแฟกเตอร์เลยเปรียบเทียบกันเนี่ย1ในแง่คอสเราถูกกับสิงคโปร์ตอนนั้นคอสของเราเนี่ยกับมาเลใกล้เคียงกันนะกับอินเดียก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะแต่เราถูกกับสิงคโปร์แต่พอเรา quality เข้ามา hospitality เข้ามาเนี่ยเราเด่นกว่ากันอย่างชัดเจนรวมทั้งค่าครองชีพตอนนั้นพอค่าครองชีพบวกเข้ามาเป็นปัจจัยเสริมเพราะค่าครองชีพไม่ใช่ผมแค่อย่างเดียวญาติที่มาด้วยงั้นตอนนั้นด้านนี้เป็นด้านที่เราเป็นวินเนอร์ใน4ประเทศที่ผมเล่าเมื่อกี้เนี่ยงั้นมันทำให้ค่าใช้จ่ายใน healthcare กับ indirect cost ที่เกิดจากการที่คนมารับบริการที่ประเทศไทยเนี่ย relatively แล้วมันถูกกว่าที่ผมพูดเมื่อกี้คือว่าใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเรามีตัวเลขแล้วเราเริ่มมีเสียงคอมเพนจาก foreigner ที่มารักษาในประเทศไทยแล้วว่าค่าใช้จ่ายเราตอนนี้มันชักจะสูงและที่สำคัญบางครั้งใช้คำว่ามี unnecessary investigation มีการสืบค้นบางอย่างที่อาจจะดูไม่จำเป็นแต่มันเป็นคอสที่คนต่างชาติกลายเป็นเขาต้องจ่ายซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้จุดเด่นตรงนี้มันด้อยลงอันถัดไปก็คือภูมิศาสตร์ประเทศไทยอยู่ในโลเคชันที่การเดินทางเข้าออกประเทศสะดวกซึ่งถ้าว่าไปแล้วอยู่เซ็นเตอร์ของเซาท์อีสต์เอเชียไปไหนมาไหนก็สะดวกรวมทั้งเรามีแหล่งท่องเที่ยวผู้ง่ายคนมาที่นี่เสร็จจากนี้ก็ยังสามารถพักผ่อนมันถึงเกิดมีคำว่า medical tourism เรายังเป็นประเทศที่สามารถเชื่อมโยง medical care กับ tourism ได้ผมคิดว่าจุดเด่น 4-5 ด้านเนี่ยเป็นจุดเด่นที่ทำให้ถามว่าโอกาสที่เราจะเป็น medical hub ผมยังเชื่อว่ามีเยอะด้วยนะครับอาจารย์เมนชั่นเรื่องคอสจริงๆก็มีอิชชูเรื่องนี้ขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันว่าที่มีคอมเพลนว่าโอเคโรงพยาบาลเอกชนชักเริ่มแพงแล้วโรงพยาบาลรัฐก็ improve quality เรื่อยๆอย่างที่อาจารย์พูดก็มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาเรื่อยๆแล้วในอนาคตโรงพยาบาลเอกชนเราจะปรับตัวกันยังไงให้อยู่ใน ecosystem ได้แล้วคอสไม่แพงจนเกินไปแล้วครับอาจารย์ผมคิดว่าอันนี้ก็ต้องเริ่มจากเป็นคำถามเชิงนโยบายประเทศต้องชัดต้องมองว่าไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนมีส่วนในเกี่ยวข้องกับ healthcare ของประเทศเพียงแต่ว่า target group อาจจะไม่เหมือนกันถ้ามองว่าทั้งรัฐกับเอกชนมีส่วนร่วมในการดูแล healthcare ของคนไทยนี่นะผมคิดเราจะเริ่มง่ายขึ้นแต่ถ้าจะแยกเอกชนกับรัฐอันเนี้ยมันจะเป็น2ก้อนแล้วมันไม่เคยคุยกันนะผมยกตัวอย่างเช่นโรงพยาบาลของรัฐ target group เลยนะเซิร์ฟคนไทยตรงไปตรงมาแต่เซิร์ฟคนไทยอาจจะไม่ได้อินคัมเยอะทำอย่างไรให้มีอินคัมมีรายได้เสริมเข้าไปโรงพยาบาลของรัฐเพื่อให้เรามีรีซอสเพียงพอดูแลคนไทยเยอะขึ้นนั่นหมายความว่าสมมติโรงพยาบาลเอกชนมีรายได้เยอะเพราะทาร์เก็ตไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่มีฐานะดียังมีคนต่างชาติอีกซึ่งก็สามารถให้เงินก็สามารถมีเงินบางส่วนที่เป็นหลักเลยตกลงเลยจะต้องอินพุตกลับเข้ามาในระบบเฮลท์แคร์เพื่อกลับไปช่วยสนับสนุนโรงพยาบาลของรัฐคือถ้าเป็นแบบนี้มันเป็น give and take balance
มันสมดุลกัน เราไม่ได้แย่งลูกค้ากัน แน่นอนโรงพยาบาลของรัฐจำนวนหนึ่งพวกความอยู่รอดก็เปิด private sector ของตัวเองแต่เปิดยังไงก็ตามไม่เยอะเท่าภาคเอกชนหรอกถูกไหมคือถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ถ้าทุกคนเกลี่ยรายได้ส่วนหนึ่งก็มาซับซิไดให้กับโรงพยาบาลของรัฐที่ขาดทุนหรือที่มีรายได้น้อยให้เขามีรายได้ดีขึ้นเพื่อดูแลคนไข้ดีขึ้นดูแลคนไทยดีขึ้นมันก็เกิดวินต่างชาติก็มาคนไทยก็ได้รับการดูแลที่ดีขึ้นตรงนี้ต้องเป็นนโยบายของประเทศที่เรามาควบคุมอาจจะดูกำไรน้อยลงหน่อยแต่สุดท้าย contribute ทุกคืนให้กับประเทศไทยทำให้ประเทศกลายเป็น medical hub คนต่างชาติก็จะมาเมืองไทยมากขึ้นมันก็กลับมารีเทิร์นกลับมาที่โรงพยาบาลเอกชนอยู่ดีอย่างถ้ามองยาวไม่มองสั้นถ้ามองยาวเนี่ยผมเชื่อว่าคุยได้อย่าเทคอย่างเดียวนะ give and take balance ถ้าเป็นอย่างนี้ได้ผมเชื่อว่าประเทศไทยเราไปได้แต่แล้วมันจะไม่ทำให้เอกชนยิ่งแพงขึ้นไปอีกครับเพราะว่าถ้าเกิดต้องแบ่งส่วนหนึ่งมาภาครัฐด้วยเข้าแชร์แพงขึ้นอีกคือเอกชนตอนนี้มันแพงอยู่แล้วใช่คือผมไม่ได้บอกว่าต้องการแพงขึ้นกำไรน้อยลงผมขออนุญาตยกตัวอย่างเลยนะปิยมหาราชการุณก็เป็นเป้าหมายหนึ่งเรามีเป้าหมายใหญ่แต่เดินอยู่5ข้อเรามีข้อที่6ตอนนี้เป็น5+1ข้อที่6ของโรงพยาบาลปิยมหาราชการุณคือเราจะ control healthcare cost ตรวจสอบได้เลย procedure เดียวกันสมมติเปลี่ยนเข่าโรงพยาบาลเอกชนเท่าไหร่ปิยมหาราชการุณประมาณ 80% ของนั้นโดยวิธีนี้มันก็จะทำให้คนที่จะไปที่โรงพยาบาลเอกชนก็จะมาปิยมหาราชการุณเพราะดูแลโดยอาจารย์ศรีราชแหละแต่คอสมันถูกกว่า 20% แล้วสุดท้ายเอกชนได้เกิดไงสุดท้ายก็จะต้องลดราคาลงต้องแข่งขันก็ลดมาเพื่อไปได้ก็แค่นี้คือจริงเราไม่ได้ต้องการให้ขาดทุนอยู่แล้วแต่กำไรน้อยลงเพื่อเกิดการกระจายรีซอสให้มันเหมาะสมผมคิดว่าอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ที่ต้องเคลียร์กันนะ give and take เหมือนง่ายแต่ถ้าทุกคนเอาตัวอย่างเดียวว่าฉันจะเทคอย่างเดียวเพราะจะมีผู้ถือหุ้นไม่งั้นหุ้นฉันในตลาดจะตกลงถ้าคิดอย่างเงี้ยจบอย่างเงี้ยความเป็น medical hub จะยากมากแล้วสุดท้ายการฟ้องร้องก็ตามมาอีกการกระจายรีซอสก็ไม่เพียงก็ตอนนี้ก็ชอบพูดกันเยอะบุคลากรด้านสุขภาพถูกเอกชนดึงไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะมองว่าเอกชนกับภาครัฐมันเป็น2ก้อนไงแต่ถ้ามองทั้ง2อันนี้มันรวมกันดูแลเฮลท์แคร์ถ้าเรามองเป็นก้อนเดียวกันเพียงแต่ทาร์เก็ตกลุ่มไม่เหมือนกันจะไม่รู้สึกว่ามีการแย่งกันเข้าใจแล้วครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายก็อยากจะสร้างinspiration เนาะอาจารย์มีโอกาสได้ทำงานในตำแหน่งสำคัญหลายแห่งอยากให้อาจารย์เล่าความประทับใจตลอดการทำงานที่ผ่านมาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ๆที่จะเข้ามาทำงานในวงการสุขภาพเนี่ยการทำงานในวงการเนี้ยมันมีอะไรที่น่าประทับใจที่ทำให้อาจารย์ยังมีแรงที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าพัฒนาต่อไปอีกครับถ้าเราไปดูตัวเลขที่มีการทำ ranking ประเทศไทยอยู่ในประเทศต้นๆนะที่เรื่องของ healthcare เราอยู่ในระดับต้นๆของโลกนะไม่ใช่เฉพาะของเอเชียเพราะเวลาเขาคิดเหล่านี้เขาก็จะดูหลายปัจจัยรวมทั้ง cost เนี่ยฉะนั้นผมยืนยันก่อนอันดับแรก healthcare ประเทศไทยไม่เลวร้ายไม่ได้เลวร้ายเพียงแต่ว่าแน่นอนมันมี area for improvement ถ้าเราแก้ไข 2-3 area อย่างที่ผมบอกเรื่องบัดเจ็ตเรื่องบริหารจัดการถ้าบัดเจ็ตเรายังเงินไม่เยอะนะแต่บริหารจัดการให้เกิดความคล่องตัวให้ autonomy กับ service provider ต่างๆเพื่อเขาสามารถภายใต้ความที่ไม่ระแวงนะอย่าไปคิดว่าเขาจะเอาใช้เงินไปเพื่อตัวเองมองว่ามันก็จะเกิดประโยชน์กับประเทศถ้าเราเริ่มบริหารจัดการแบบนี้ภายใต้ governance system ที่มาจาก government ที่ต้องชัดเจน direction ที่ชัดเจนและ continue direction ต่อเนื่องกันอย่ากลับไปกลับมาเพราะถ้ากลับไปกลับมาจะยากมากอันที่2ระบบบริการของเมืองไทยเนี่ยคือต้องเอา value ที่คนไข้ได้เป็นตัวตั้งอย่าเริ่มต้นด้วยเอาบัดเจ็ตเป็นตัวตั้งคือตั้งก่อนคนไข้จะได้อะไรแล้วหลังจากนั้นตัวบัดเจ็ตจะมา support ได้สิ่งนั้นแต่ถ้าเอาบัดเจ็ตเป็นตัวตั้งเงินถ้ามากไปกว่านี้จะไม่ให้แล้วถ้าเป็นแบบนี้อันนี้ quality มันจะยากและที่3คือ public education สื่อกับสังคมให้เข้าใจตรงกันนะว่าสิ่งที่ให้ในระบบ30 บาทถ้าเราจะมี basic package แบบนี้มันไม่เลวร้ายหรอกยาในบัญชียาหลักมันไม่ได้เลวร้ายหรอกผมให้ข้อมูลกันละกันที่บ้านผมทั้งหมดเนี่ยนะที่บ้านผมทั้งหมดเนี่ยยาตัวไหนไม่พูดถึงยาเฉพาะอะไรอย่างยาทั่วๆไปนี่นะที่มี local made คือเจเนริกที่ประเทศไทยบริษัทยาผลิตได้เนี่ยผมมาทานยาลดไขมันอยู่
อันนี้ความลับส่วนตัวผมไม่เป็นไร ผมทานยาลดไขมันอยู่ ตอนเนี้ยทันทีที่อะโทวาสเตตินมันพ้นพัดเทนแล้วบริษัทในเมืองไทยผลิตได้ศิริราชก็สั่งจากบริษัทในเมืองไทยเข้ามาผมก็กินยาโลคอลเมนหมดแล้วแล้วก็กินโดยที่มอนิเตอร์ด้วยนะคุณภาพมันก็โอเคไงถ้าเมื่อไหร่เราไม่ติดกับสิ่งเหล่านี้ว่าของนอกจะต้องดีของในมันจะไม่ดีถ้าเราไม่ติดแบบนี้แล้วมาโปรโมทสิ่งที่คนไทยเกิดขึ้นด้วยกันเข้าใจว่าคนไทยเราก็มีความสามารถเราผลิตของที่เป็นมาตรฐานได้และถ้าผลิตได้แล้วคนไทยใช้มันก็จะครบวงคือดีมานด์ซัพพลายครบวงแต่ถ้าผลิตของมีคุณภาพแต่คนไทยไม่ใช้สุดท้ายโอกาสที่เราจะเติบโตไปมันก็จะน้อยลงประโยคสุดท้ายฝากไว้ก็แล้วกัน Sailing off without the map คนส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบเดินทางไปในน่านน้ำที่มีแผนที่เรียบร้อยแล้วเพราะมันปลอดภัยเรารู้ว่าตรงไหนมีปะการังตรงไหนมีต่างๆเหล่านี้แต่เชื่อเหอะถ้าเดินทางไปในเส้นทางน่านน้ำที่มีแผนที่เรียบร้อยปลายทางที่ไปเหยียบมีคนเหยียบมาเป็นล้านๆแล้วเพราะทุกคนก็ใช้แมปเนี่ยถึงเวลาหรือยังถ้าเราเชื่อมั่นในศักยภาพคนไทยเราจะเดินทางไปในน่านน้ำที่ยังไม่มีแผนที่เพราะถ้าเราไปในน่านน้ำที่ไม่มีแผนที่และปลอดภัยไปถึงปลายทางได้เราจะไปแตะแผนไปถึงปลายทางที่ยังไม่มีคนเหยียบมาก่อนเลยเป็นที่ที่ยังไม่เคยมีคนไปถึงมาก่อนแต่แน่นอนระหว่างไปเนี่ยมันมีอันตรายเพราะไม่มีแผนที่ทำยังไงจะทำให้เราลดความเสียหายลดอันตราย5 ข้อ5 ข้ออันที่1คือเน้นเรื่อง human resource พัฒนาคนไทยให้มีศักยภาพมีความสามารถไม่ใช่สามารถเพียงแค่ใช้นวัตกรรมคุณนะสามารถในการคิดนวัตกรรมสามารถประยุกต์นวัตกรรมที่มีอันที่2คือมี leadership leadership นี่สำคัญตั้งแต่ระดับ government ลงมาถึงในทุกๆระดับเพราะถ้าเรามี leadership ที่ strong ชัดเจนจริงๆ policy ก็จะไปในทิศทางที่เหมาะสมเวลาเกิด crisis เกิดขึ้นในประเทศ leader ที่ดีก็จะสามารถทำให้องค์กรทำให้ประเทศผ่าน storming phase เข้าสู่ norming phase แล้วเข้าสู่ performing phase ได้อันที่3ต้องมี system healthcare อย่างที่ผมพูดไปแล้วถ้าเรามี system ที่ดีถ้าเป็นในเรือสำเภาที่จะเดินทางในน่านน้ำก็มีระบบการทำงานที่ดีใครดูแลเครื่องใครดูแลต่างๆเหล่านี้มีระบบการทำงานที่ดีแล้วก็มี strategy มี strategy ในการทำงานมีและสุดท้ายคือทำงานเป็น teamwork ข้อสุดท้ายผมคิดว่า5 ข้อเนี่ยถ้าเราพัฒนา5 ข้อนี้คนไทยไปถึงศักยภาพตรงนี้ได้ผมคิดว่าเรามีโอกาสจะแล่นเรือไปในน่านน้ำที่ยังไม่มีแผนที่มาก่อนแล้วเมื่อไหร่เราไปถึงตรงนั้นได้เราจะเป็นวินเนอร์อย่าคิดว่าเราจะเป็นวินเนอร์ไม่ได้ถ้าเมื่อไหร่เราคิดว่าเราเป็นวินเนอร์ไม่ได้เราจะไม่เคยมีทางเป็นวินเนอร์โดยเด็ดขาดก็ฝากเอาไว้ผมคิดว่าคนไทยทุกคนภูมิใจในความเป็นคนไทยก็มั่นใจว่าเราเป็นวินเนอร์ได้ถ้าเรากล้าแล้วก็ยินดีที่จะลงทุนในหลากหลายเรื่องเพื่อเป็นวินเนอร์ก็วันนี้ก็ได้รับบทเรียนหลายๆอย่างแล้วก็แชร์ประสบการณ์แนวคิดรวมถึงวิชั่นนะครับที่อาจารย์มีต่อมุมมองระบบสาธารณสุขไทยก็คิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเนาะเราก็ยังไม่เคยเห็นอินไซต์ขนาดนี้ว่าจริงๆแล้วระบบเราไม่ได้แย่แต่ว่าเรายังขาดในเรื่องของอย่างที่อาจารย์พูดบ่อยๆก็คือเรื่อง standard of care ว่าเราควรจะกำหนดระดับที่เป็น standard เดียวกันว่าเราควรจะมีระดับนี้ถ้าเกินกว่านั้นเราอาจจะมีการทำ co-payment ที่จะทำให้ระบบของเรานี่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับอาจารย์ก็ได้พูดถึงเรื่องของการเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในหลายๆมุมมองแล้วก็การผลักดันเทคโนโลยีเองในหมวกของการเป็นประธานบอร์ด TCL ด้วยซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีที่อยากจะเห็นแล้วอาจารย์ก็ได้อินสไปร์ให้พวกเรามีความกล้าที่จะไปในที่ที่ยังไม่มีแผนที่อย่างที่อาจารย์ได้แชร์เมื่อกี้นี้ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านศาสตราจารย์กิติคุณดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภามากๆเลยครับที่มาแชร์เรื่องราวในวันนี้และนี่ก็คือ The Health Visionary นะครับที่เราเชื่อว่าวงการสุขภาพไทยเนี่ยสามารถไปได้ไกลกว่านี้และนี่ก็จะเป็นอินไซต์จากตัวจริงในวงการสุขภาพก็ฝากติดตาม EP ต่อไปจาก The Health Visionary ด้วยนะครับขอบคุณครับ